สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะฮะคือความเคลื่อนไหวในประเทศไทยนะครับคือเอาอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าประเทศของเรานี่หลังๆมานี่นะฮะโหเจอแต่เรื่องราวใหญ่ๆโตๆกันทั้งนั้นไม่รู้จะช็อกอะไรกันก่อนนะฮะจากกรณีของปฏิบัติการนะฮะถอดเกล็ดมังกรนะที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้แล้วครับมันมีข้อมูลเพิ่มเติมเขาไปขยายเพิ่มเติมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมน่าตกใจอย่างยิ่งคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าเขาบอกว่าชาวจีนนะที่เข้ามาแล้วก็มาร่วมกับคนไทยกันเองนี่แหละครับเอาสัญชาติให้กับเด็กฮะคุณผู้ชมปรากฏว่าหนึ่งในนั้นเป็นลูกมาเฟียชาวจีนถือสัญชาติไทยถูกต้องตามกฎหมายถึง3คนพอขุดลงไปลึกๆไปเจอแจ็คพอตที่มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจับมือกับเจ้าหน้าที่เขตคอยจัดแพ็กเกจสัญชาติชุบตัวกุมารจีนมานานแล้วทั้งหมด13 ปีฮะรวมเป็น1,000 คนไอ้ยะตอนแรกผมตกใจนึกว่ามันแค่แบบพักหลังๆน่าอาจจะไม่กี่คนเนาะไปมาเขาทำมา13 ปีแล้วฮะคุณผู้ชมครับซึ่งมันมีเรื่องพีคกว่านั้นอีกเดี๋ยวติดตามกันนะครับในขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมคนฝั่งทนก็ต้องเจอกับเรื่องระทึกขวัญฮะเมื่อน้ำบาดาลแรงดันสูงทะลักเข้าอุโมงค์ไซต์งานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ตรงแยกวงเวียนใหญ่คุณผู้ชมส่งผลให้ถนนประชาธิปกก็สุดนะฮะหวบลงไปประมาณสัก20 เซนติเมตรและที่สำคัญตึกแถวนั้นเริ่มร้าวและเอ็นตัวมันมีภาพออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมจนท่านผู้ว่าชัดชาติก็ต้องสั่งปิดถนนเด็ดขาด 100% สั่งอพยพชาวบ้านในพื้นที่ระแวกนั้นออกด่วนนี่ดูตรงนี้นี่สุดแบบนี้นี่ฮะซึ่งงานนี้ทำเอาคุณอนุทินนะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยถึงกับอุทานออกมาสัมภาษณ์แบบตรงๆเลยบอกว่าเสียวจะตายโหงมันไม่ใช่เรื่องตลกแล้วนะครับอันนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ในระหว่างจัดรายการนะอาจารย์ศิโรจน์คุณวิโรจน์ปรากฏว่าโทรศัพท์มือถือของเราดังalert มาใช่ไหมดังกันหมดเลยบอกว่าเนี่ยปิดถนนประชาธิปกตรงนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับโหดร้ายจริงๆเอาละไม่เสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงแนะนำแขกรับเชิญของผมก่อนนะครับรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะฮะคุณวิโรจน์ลักษณะอดีศรครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมครับนักวิชาการอิสระนะครับอาจารย์ศิโรจน์ คำไพบูลย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านได้เกียรติรายการถกไม่เถียงผมบอกได้นะไม่ควรเปลี่ยนชอบไปไหนแต่ละประเด็นคุณผู้ชมครับเรื่องราวต่างๆเรื่องใหญ่ของประเทศหลายเรื่องนะฮะเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนแล้วก็ช็อกเรื่องของ THAI Passport แล้วใช่ไหมอันนั้นแล้วก็ต่อมาด้วยอะไรอีกมีการโกงสอบอีกมีแอร์ของเราที่อะไรนะที่ไปติดอยู่ที่ออสเตรเลียใช่ไหมฮะแล้วยังมีถนนสุดวงเวียนใหญ่และล่าสุดนี่แหละฮะถอดเกล็ดมังกรก็ไปเจอว่าสุดท้ายเนี่ยมีเด็กที่เป็นเชื้อชาติอื่นแต่ถือสัญชาติไทยเนี่ยเป็น1,000 คนคือเป็นกระบวนการเลยนะครับคุณผู้ชมเขาเรียกว่าพ่อทิพย์ฮะเอาอย่างนี้นี่คือปฏิบัติการที่สร้างความตกอกตกใจตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้แต่ไปมาคุณวิโรจน์มันไม่เล็กแล้วนะอันนี้มันใหญ่มากแล้วนะครับมันใหญ่เพราะอะไรฮะนึกภาพไปอีก20 ปีข้างหน้าเด็กเหล่านี้ที่ถือสัญชาติไทยแต่จริงๆเขาเป็นคนจีนนะมันเป็นขบวนการนะไปฟอกตัวแล้วถือสัญชาติไทยอีก20 ปีข้างหน้าบรรลุนิติภาวะแล้วไม่ต้อง20 ปีฮะอ๋อไม่ใช่เพราะมีคน7 ปีฮะใช่เพราะมีคน13 ปีมาแล้วใช่ใช่13 ปีมีคน7 ปีก็จะเริ่มมีขบวนการเนี้ยแล้วเอามาแล้วสามารถที่จะถือครองทรัพย์สินที่ดินนู่นนี่นั่นเปรียบเสมือนคนไทยลงเป็นนักการเมืองก็ได้เป็นนายกก็ได้เป็นผบ.ทบ.เป็นผบ.ตร.เป็นอะไรได้หมดซึ่งเรื่องนี้นะครับมันโป๊ะแตกขึ้นมาจากการแกะรอยเครือข่ายฟอกเงิน 70,000 ล้านบาทของสแกมเมอร์บิ๊กบึ้มชาวจีนชื่อว่านายเฉินยินไหลตำรวจไปพบความผิดปกติที่ชวนอ้าปากค้างเพราะนายเฉินกับภรรยาชาวจีนแท้ๆนะครับกลับมีลูกถือสัญชาติไทยถูกต้องตามกฎหมาย3 คนเมื่อขุดลงไปลึกก็ไปพบกระบวนการทำกันเป็นล่ำเป็นสันเลยนะฮะโดยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชนย่านฝั่งทนชื่อว่าสุนีเป็นตัวตั้งตัวตีจัดแพ็กเกจคลอดลูกราคา 70,000 บาทแล้วไปตระเวนจ้างชายไทยมารับบทเป็นพ่อทิพย์นะจ่ายค่าจ้างหัวละหลักพันถึงหลักหมื่นเสร็จแล้วก็ส่งไม้ต่อฮะส่งไม้ต่อให้กับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตชื่อสิริพร
ช่วยประทับตราออกใบเกิดให้แลกกับเงินส่วนแบ่งเคสละประมาณ 20,000 บาท เมื่อวานนี้รายงานไปแล้วใช่ไหมครับว่าตรวจสอบย้อนหลังไป 5 ปีขบวนการที่ทำให้เด็กจีนกลายเป็นเด็กไทยไปแล้ว 164 คน แต่ล่าสุดหลังจากที่เราทำรายการไปเสร็จปุ๊บมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาอาจารย์ศิโรจน์คุณวิโรจน์ปรากฏว่าเขาไปสืบย้อนหลังขบวนการฝากคันสวมสิทธิ์นี้ทำต่อเนื่องมา 13 ปี โดยมีเด็กจีนที่สวมสิทธิ์ถือ 2 สัญชาติก็คือสัญชาติไทยสัญชาติจีนเนี่ยอายุสูงสุด 13 ปีที่คุณวิโรจน์พูดไปเมื่อสักครู่นี้และคาดว่ามีการสวมสิทธิ์ด้วยวิธีนี้รวมกว่า 1,000 คนแล้วคุณวิโรจน์ นี่คือขบวนการเดียวนะครับ เราต้องกังวลไหม โอ้กังวลเนี่ยครับ ยังไง คืออย่างนี้คิดว่าขบวนการนี้คือแค่ขบวนการเดียวนะครับผมพอมีขบวนการนี้แล้ว ก็มีคนเล่าให้ฟังว่ายังมีอีกหลายขบวนการในหลายจังหวัดนะครับ ลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะฮะอย่างเช่นที่ใดก็ตามที่มีการค้าขายกับชาวจีนนะครับเยอะๆอย่างเช่นเรื่องผลไม้ที่จังหวัดภาคตะวันออกของเรา ก็มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน ถามว่าเขาวางแผนเพื่ออะไรคนที่จะทำอย่างนี้ได้คือคนที่มีสตางค์ถูกไหมและส่วนใหญ่ก็จะเป็นสตางค์แบบเทาๆด้วยถูกไหม ครับ ถามว่าเขาต้องการให้ลูกเขามาถือสัญชาติไทยเพราะอะไรเป้าหมายหลักคือจะได้ถือครองสินทรัพย์ที่มีทะเบียนได้ เช่นที่ดินเป็นหลัก เพราะการถือครองที่ดินในประเทศจีนเนี่ยเป็นไปได้ยากมากหรือเป็นไปไม่ได้ถูกไหมแต่ในประเทศไทยถ้าเขาถือครองที่ดินถือครองอสังหาริมทรัพย์ได้เขาลงทุนได้ถูกไหมเป็นเจ้าของกิจการได้ ถูก และที่สำคัญปุ๊บก็ยังแทรกซึมไปเป็นข้าราชการได้ฝากให้ลูกคนนึงเป็นข้าราชการก็แค่350,000 ถึง 800,000 บาทใช่ไหมตามข่าวถูกไหมถ้ามันเชื่อมโยงกันนะถ้าเราให้เราคิดถึงภาพใหญ่นะว่าคนเหล่านี้เนี่ยขนเงินเทามาก็กลัวว่าไอ้คนที่มันไม่ใช่ลูกก็จะโกงงั้นเอาลูกมาเป็นคนไทยเลยดีไหมเวลาเอาเงินเทามาลงทุนลูกเราจะได้เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเต็มไปหมดอย่างเงี้ยแล้วเราไม่คิดเหรอครับว่าอีก7 ปีข้างหน้าเนี่ยไอ้13จะกลายเป็น20แล้วคราวนี้มันเหมือนหมากวายเลยนะมันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วประเทศเราจะยังไงก็กินประเทศเราก็เป็นแผนยึดประเทศยังไงคิดง่ายๆเลย ถึงขนาดยึดประเทศไหม ก็ยึดนะครับก็คือคนเหล่านี้เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ตามกฎหมายครับมันคือการยึดประเทศมันคือการที่ในที่สุดพอคนเหล่านี้อายุครบ17 ปี20 ปีเขามีสิทธิ์เหมือนคนไทยทุกอย่างทั้งที่เขาไม่ใช่คนไทยนี่มันคือขบวนการโกงชาติขบวนการทำร้ายประเทศที่มันเลวร้ายที่สุดแล้วนะคือขบวนการนี้มันจะต้องเกิดขึ้นมาได้เพราะมันมีคนไทยขายชาติ เป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐร่วมหัวกับมาเฟียจีนเทานะครับในการแปลงสัญชาติเด็กจีนเป็นคนไทยซึ่งพอเขาอายุครบ17 ปีเขาอายุครบ20 ปีเขาไปเลือกตั้งได้เขาไปเป็นสสเขาไปเป็นสวเขาไปเป็นผู้บัญชาการทหารบกได้เขาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เขาเป็นอธิบดีได้เขาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศได้อนาคตประเทศเรากำลังเดินอยู่บนแบบนี้ครับแล้วคนที่ทำแบบนี้เขามีแผนชั่วในการยึดประเทศแล้วเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเชื่อมโยงกับอิทธิพลของจีนเทาที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทยวันนี้ต้องยอมรับนะว่าจีนเทาเนี่ยเป็นกระบวนการที่ใหญ่มากแล้วกระบวนการสีเทาทั้งหลายของคนต่างชาติทั้งหลายเนี่ยทำกับประเทศไทยเหมือนเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้การปกครองของกระบวนการนี้มันไม่ได้มีแค่จีนเทานะครับพื้นที่ท่องเที่ยวภาคตะวันออกบางแห่งมีอินเดียเทานะครับสมรู้ร่วมคิดกับนักการเมืองท้องถิ่นนะครับจัดการเลือกตั้งหากินกับพื้นที่อิทธิพลต่างๆนานาวันนี้ขบวนการสีเทาเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยแทบทุกจุดนะครับอยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแต่วันนี้มันเหิมเกริมขนาดจากพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันกลายเป็นขบวนการเอาเด็กจีนมายึดสัญชาติไทยครับ แต่ก่อนเราจะพูดถึงเรื่องของการนอมินีใช่ไหม ครับ มีบริษัทนอมินีแค่บริษัทชาวต่างชาติเข้ามาไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียอะไรก็แล้วแต่เข้ามาแล้วก็ให้คนไทยเป็นนอมินีในการถือบริษัทใช่ไหมนั่นคือนอมินีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นี่คือแบบเอา DNA เขาเลยอะ ใช่ เอามาถือมา ใช่ เป็นคนมาถือสัญชาติไทยเลย ใช่มัน โดยเอาลูกของเขาเนี่ยเข้ามาเลย มันคือการแปลงคนจีนให้กลายเป็นคนไทยมันคือการตัดต่อพันธุกรรมให้คนเหล่านี้มีสิทธิ์เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ แล้วคุณผู้ชมคิดดูนะทั้งสองท่านก็พูดแล้วนะครับคือว่าคำว่าขายชาติอะถ้ามันไม่มีคนไทยที่ร่วมอยู่ในขบวนการนี้ที่ผมเล่ามาสักครู่นะไม่ว่าจะเป็นสุนีหรือสิริพรถ้าไม่มีคนเหล่านี้ทำให้มันจะเกิดขึ้นได้ไหมแล้วมันจบอยู่แค่2 คนนี้หรือเปล่ามันจบอยู่แค่2 คนนี้ไหม มันไม่จบอยู่แค่2 คน เป็นเจ้าหน้าที่ที่ อยู่แล้ว ทำเอกสารใช่ไหมฮะ มันไม่จบแค่2 คนนี้อยู่แล้ว มันจะต้องมีมากกว่านี้ไหม ใช่ ใหญ่กว่านี้ไหม last boss อีกไหม ใช่ โกงสอบเรายังไม่รู้นะ last boss นี่คือใครมาขบวนการนี้มันจะมี last boss ไหม แล้วเกิดไอ้พ่อทิพย์มันอ้างสิทธิ์อะครับในอนาคตอะเกิดลูกมันได้ดีนึกภาพไหมฮะเพราะไอ้ตอนนี้ไอ้เด็กเนี่ยมันไม่ใช่คนไทยแน่ๆแต่ถ้าเกิดถูกผ่องถ่ายทรัพย์สินมาจากพ่อแม่ที่แท้จริงมาเรื่อยๆมีโฉนดเต็มไปหมดเรื่อยๆถูกไหมครับไอ้พ่อทิพย์
อนาคตอยากเป็นพ่อจริงขึ้นมาทำไงฮะ เขามีสิทธิ์ เขามีสิทธิ์นี่ทางกฎหมายใช่นี่ฮะถูกไหมไอ้ลูกทิพย์ก็ไม่กล้าพูดใช่ไหมก็ไม่กล้าปูดถูกไหมก็จะถูกไอ้พ่อทิพย์ตบทรัพย์ข่มขู่ใช่ไหมแสดงมันก็ต้องมีมาเฟียบางอย่างผู้มีคนบางอย่างที่สามารถกดหัวพ่อทิพย์ได้ว่าอย่ามาแหยมถูกไหมดังนั้นมันก็ต้องพัวพันกับผู้มีอิทธิพลอยู่ไม่อย่างนั้นไอ้พ่อทิพย์อนาคตก็อ้างสิทธิ์สิครับถูกไหม ใช่ ก็ต้องมีอำนาจมืดบางอย่างที่กดหัวพ่อทิพย์อยู่ว่าเฮ้ยเองรับเงินไปแล้ว2-3 พันกี่หมื่นบาท หยุดแค่นั้นนะ ไม่มีวาสนาเกินกว่านี้ เฮ้ยประเด็นนี้น่าสนใจ ใช่แล้วแปลว่าคนที่มันอยู่ขบวนการนี้นะครับลาสลอตของขบวนการนี้ก็ต้องเป็นคนที่มีอิทธิพลในข้าราชการแน่ๆคือหน่วยงานที่จะทำให้พ่อจีนนะครับคุมพ่อไทยได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นคนมีสี มันต้องเป็นข้าราชการ มันต้องเป็นผู้มีทุนเท่านั้นเพราะฉะนั้นขบวนการนี้มันเป็นหลักฐานแล้วครับว่าประเทศเราเนี่ยมันมีทั้งขบวนการเจ้าหน้าที่รัฐปีศาจนะครับอาจจะมีสีกากีปีศาจบางส่วนอาจจะมีสีเขียวปีศาจบางส่วนในเคสของการออกใบเกิดนะครับวันนี้เรารู้แล้วว่าการออกใบเกิดให้เด็กที่พิรุษเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่จบแค่เคสที่เราเจอ600 กว่าคนตอนนี้เจอว่ามีประมาณ5เขตเกี่ยวข้องมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขตบางรักเขตธนบุรีเขตบางกอกน้อยบางขุนเทียนภาษีเจริญ5เขต นี่ที่รู้นะ ที่จับได้ตอน ที่จับได้ นี้ ตอนนี้ 5 นะ เขตที่ออกทะเบียนเก๊ให้เขาสุติบัตรเก๊ให้เขา ยังมี เนี่ย ต่างจังหวัดอีกฮะ เพราะฉะนั้นขบวนการนี้มันต้องมีบิ๊กบอสที่เป็นบิ๊กบอสจีนเชื่อมโยงกับบิ๊กบอสไทยแล้วบิ๊กบอสไทยต้องใหญ่จนสามารถคุ้มครองผลประโยชน์ของบิ๊กบอสจีนได้อีก20 ปีอะแล้วมันจะเป็นใครอะครับถ้าไม่ใช่คนมีสีจะเป็นสีเขียวสีกากีหรือการเมืองมันวนอยู่แค่3กลุ่มนี้ที่มันจะใหญ่20 ปี จนคุ้มครองมาเฟียจีนได้20 ปีอะ จริงๆแล้วอย่าคิดถึงเด็กอย่างเดียวนะครับ อย่างที่เราเรียกว่าจีนเทาเนี่ยนะครับเอาเยอะคืออาชญากรจีนที่ได้สัญชาติไทยเนี่ย ใช่ ผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับประเทศจีนเหมือนกัน ผมเคยคุยกับผู้แทนจากสถานทูตเขาบอกคนเหล่านี้ตกลงวันเนี้ยที่เราเรียกว่าจีนเทาเขาเป็นคนจีนหรือเป็นคนไทยเขาเป็นคนไทยมาแล้ว เพราะเขาจ่ายเงินซื้อสัญชาติไทยมาเรียบร้อยแล้วมีบัตรประจำตัวประชาชนคนไทยแล้วแล้วณวันนี้แล้วทางการจีนไปขายบัตรประชาชนให้กับจีนเทาเหล่านี้ได้ไหมก็ไม่ได้ไอ้สารพัดตู้ทั้งหลายเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มาจากประเทศไทยของเราเงินมันซื้อได้ไงครับถูกไหมพอเงินมันซื้อได้คราวนี้อย่าว่าแต่เด็กเลยไอ้ผู้ใหญ่ก็ยังซื้อสัญชาติได้เลย คราวนี้ก็วางกลไกเนี่ยถามว่าลูกจีนทั้งหลายที่มาสวมสิทธิ์เนี่ยเขาต้องคิดไหมว่าลูกเขาจะต้องเรียนเก่งอะไรไม่เพราะเงินซื้อได้อนาคตอยากให้ลูกรับราชการก็ซื้อตำแหน่งเอาอยากให้ลูกก้าวหน้าก็ใช้เงินซื้อตำแหน่งเอาถูกไหมฮะอยากให้ลูกเป็นนักการเมืองก็ซื้อเสียงเอาหรือยังไงฮะอยากให้ลูกหรือตัวเองเนี่ยเครือข่ายตัวเองเนี่ยยึดครองสาธารณูปโภคในประเทศก็ไปซื้อหุ้นขนาดใหญ่เอาคือมันยึดประเทศนี้ได้หมดนะครับตราบใดก็ตามที่นิติรัฐของประเทศนี้มันไม่มีฮะ คือถ้าผมเชื่อคุณผู้ชมคงทราบแล้วนะว่ากฎหมายหรือว่าการบังคับใช้กฎหมายของจีนเนี่ยเขาเข้มงวดขนาดไหนถ้ามีกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นที่ประเทศเขานะผมว่าเขา ตาย ประหารกันหมดอะ ตาย ใช่ เอางี้ดีกว่าไม่มีใครกล้าทำในจีน แล้วคืออย่างนี้ผมให้ความเป็นธรรมกับประเทศจีนด้วยนะผมเคยคุยกับผู้แทนของสถานทูตเขาบอกว่าทำไมไอ้คนเหล่านี้ถึงมาทำเรื่องเลวร้ายในประเทศไทยเพราะไอ้คนเหล่านี้มันทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้ที่ประเทศจีนไม่ได้ไง ไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ ไม่มีทางได้ มันก็เลยต้องหนีมาที่สวงสวรรค์ที่มันใช้เงินสกปรกของมันทำตามอำเภอใจได้ แล้วที่มันทำได้เพราะอะไร เพราะเงินซื้อได้ เพราะเงินซื้อได้ อ้าวแล้วเงินซื้อใครได้ฮะซื้อข้าราชการ ถูก คนไทยไงฮะ ใช่ โอ้มันเจ็บขนาดไหนอะ ใช่แล้ว เจ็บปะเนี่ย แล้วขบวนการซื้อมันฝังลาบไปทุกองค์คาพยพแล้วคุณจีนยังไอ้เรื่องพ่อเกย์พ่อทิพย์เนี่ยแปลว่ามันซื้อข้าราชการคนที่ออกทะเบียนได้ ซื้อเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้ วันนี้ผมเล่าอย่างนี้นะครับกระบวนการสีเทาบางพื้นที่เนี่ยจ่ายเงินให้กับกลุ่มการเมืองบางกลุ่มนะครับนักการเมืองท้องถิ่นบางกลุ่ม เพื่อลงหาเสียงเลือกตั้งนะครับในระดับท้องถิ่นนะครับแต่เขาจะทำเกี่ยวกับท้องถิ่นที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับเพราะพื้นที่ท้องถิ่นที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยงบประมาณมันเยอะมันซุกเรื่องสีเทาไว้เยอะแล้วก็เปลี่ยนพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยเป็นที่ส่งกัญชาค้ายาคำรุ่นต่างๆวันนี้ประเทศไทยมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นในบางพื้นที่ขบวนการสีเทาจ่ายให้นักการเมืองท้องถิ่น ยึดอำนาจการปกครองท้องถิ่น แล้วเนี่ยเท่าไหร่ แล้วพื้นที่มันก็จะเป็นแบบนี้ในประเทศไทยอะครับ
นี่คุณตินนี่เขาจ่ายเงินเท่าไหร่ครับที่ซื้อสัญชาติให้ลูกเขาเนี่ยหลักหมื่นบาท หลักหมื่น โอ้โห ไม่ ถ้าเทียบกับเงินจีนเทานี่แบบหลักหมื่นบาทนี่แบบ ขอร้องเป็น จริง เสร็จ ปลายขนหน้าแข้งผมใช้คำว่าระดับนาโนเมตรด้วย หลักหมื่นไม่ประมาณสัก6-7 หมื่นไหม 6-7 หมื่นบาท นั่นอ่ะ ไม่เกินไม่เรียกว่าปลายขนหน้าแข้งระดับนาโนเมตร หลอกคนไทยวันเดียวก็ได้มากกว่า 60,000-70,000 แล้ว โทรหลอกคนไทย 3 คนก็ได้มากกว่า 60,000-70,000 แล้ว แล้วก็เอาเงินที่หลอกคนไทยเนี่ยมาซื้อสัญชาติไทย แล้วก็ยึดประเทศไทยโดย ซื้อ ถูกก หุ้ ฎ น หมาย ไทยซื้อสัญชาติไทย ซื้อข้าราชการไทย แล้วเอาลูกทิพย์มายึดที่ไทย ใช่ ยึดกิจการไทย ใช่ อันนี้พีคใช่ไหม แล้วเอาเงินไปให้นักการเมืองซื้อเสียงซึ่งในอนาคต ใช่ เดี๋ยวลูกตัวเองอาจจะเป็นนักการเมืองก็ได้ ใช่ใช่ โอ้เราอยู่กันอย่างนี้แล้ว แล้วผมจะขยายความ ตาย เพิ่ม แล้ว เติมว่าไอ้พวกนักการเมืองที่มันรับเงินจีนเทาเนี่ยนะแล้วก็ควบคุมพื้นที่ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้รับแค่จีนเทามันรับหมดทั้งอินเดียเทารัสเซียเทา รับทุกเทา รับทุกเทาเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ยเราก็จะมีหลายพื้นที่ในประเทศไทยที่เป็นเอกราชรัฐเอกราชของขบวนการจีนเทาอินเดียเทารัสเซียเทา มันจะ ผ่าน กลาย นักการเมืองไทยบางคน มันจะกลายเป็นสหประชาชาติเทาหรือเปล่าวะเนี่ย คือต่อให้ไม่เทานะคุณตรินมันก็อันตรายมากตรงที่ว่าคนเหล่านี้เขาถามว่าแล้วเราได้อะไร เราก็ได้แต่เป็นลูกจ้างราคาถูก ต้องยอมรับนะครับเดี๋ยวนี้ถามว่าเขาทำไงฮะอย่างที่บอกทัวร์ศูนย์เหรียญทั้งหลายเนี่ย ฮะ เวลาที่พานักท่องเที่ยวประเทศเข้ามาเนี่ย ฮะ โรงแรมก็เป็นของเขา ของเขาฮะ ร้านอาหารก็ของเขา เงินออกหมด ร้านขายของชำร่วยก็เป็นของเขาโรงแรมก็นำเข้าอิมพอร์ตสินค้าก็จากเขา ครับ ประเทศเราถูกใช้แต่ทรัพยากรถูกไหมครับ นี่ยังไม่นับปัญหาขยะปัญหาอาชญากร ค่าครองชีพที่แพงขึ้นมา จากการเป็นเมืองท่องเที่ยว แต่คนไทยกลับได้แค่เศษเงิน คุณผู้ชมครับ อย่างนี้นะฮะ คิดว่าเรื่องนี้พีคแล้วใช่ไหมมันมีจุดพีคกว่านี้อีก พีคจะทนทีมงานของผมพี่ มันพีคมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องขบวนการนี้นะฮะ แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับ ล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าตำรวจกำลังขยายผลตรวจสอบ โรงพยาบาลเอกชนอีก 4 แห่งนะฮะ ที่ต้องสงสัยว่าทำการคลอดแพ็กเกจแบบนี้สวมสัญชาติในลักษณะเดียวแบบนี้ และที่ผมบอกว่าพีคกว่านี้ก็คือว่าหนึ่งในพ่อทิพย์คนนั้นนะฮะมีเส้นเชื่อมโยงไปถึงตึกสตงที่ถล่มพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ทุกฝีมือล้วนมีคุณค่า ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชุมชน ด้วยการสนับสนุนสินค้า จากศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการ ผ่านกระบวนการตัดเย็บที่ได้มาตรฐาน พิถีพิถันในทุกขั้นตอนผ้าคละลาย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ซ้ำใคร สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ทำไมกลิ่นเหม็นอย่างนี้เนี่ย กลิ่นเหม็นแบบนี้ต้องจัดการด้วย Apps Urinol Apps Urinol ดับกลิ่นโถปัสสาวะเพื่อรสนิยมและภาพลักษณ์ที่ดีให้ห้องน้ำของคุณ ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ อยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อป พร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ อยากทานแหนมเนือง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียน ยาหอมเม็ดซองแดง เวชพงศ์โอสถ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับกันต่อนะครับตกไปเทียนในช่วงนี้นะครับอาจารย์ศิโรจน์นะฮะและคุณวิโรจน์นะฮะพูดคุยกันต่อเลยนะครับอย่างนี้ที่ผมบอกว่ามันมีจุดพีคนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการจะใช้ความมาซื้อสัญชาติให้กับทารกจีนนะฮะคุณผู้ชมครับมันมีเรื่องต่อเนื่องนี้เนื่องจากว่าพ่อทิพย์หนึ่งในพ่อทิพย์นะฮะคุณผู้ชมครับที่เขาจับได้นะครับขออนุญาตนะฮะชื่อวิโรจน์เหมือนกัน เอาเหรอฮะ แต่ไม่ใช่วิโรจน์ลักษณะดีศรนะแต่ชื่อวิโรจน์เหมือนกันนะครับตอนแรกนายวิโรจน์เขาอ้างว่าอย่างนี้นะครับว่าอ่านหนังสือไม่ออกและถูกหลอกให้เซ็นเอกสารตอนไปสมัครงานที่โรงงานขยะรีไซเคิลของจีนอย่างนี้นะ เขาบอกอ่านไม่ออกนะแต่สุดท้าย
แน่นอนฮะตำรวจไทยก็ไม่เชื่อหรอกเขาเก่งอยู่แล้วนะฝ่ายปกครองนะเขาก็ซัดนะฮะซัดสุดท้ายยอมรับสารภาพว่าได้รับค่าจ้างครั้งละ 3,000 บาท โอ้ตาย ครั้งละ 3,000 บาทคุณผู้ชม เพื่อเซ็นรับรองบุตรให้กับครอบครัวชาวจีน ครอบครัวที่เป็นมาเฟียนี่แหละ 3 คนฮะคุณวิโรจน์อาจารย์ศิโรจน์คนละ 3,000 3 คน 9,000 บาทได้ 9,000 บาท แต่คุณขายไปแล้วนะขายชาติไปแล้ว ขายชาติของจริง ให้กับกลุ่มนี้ไปแล้วนะครับ 9,000 บาทเท่านั้น แต่ที่พีคที่สุดมันคือมีชื่อคนหนึ่งที่ชื่อว่านายประจวบ นายประจวบคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือผู้ต้องหาคดีนอมินีที่ไปถือหุ้นใหญ่ 10% ในบริษัท China Railway ซึ่งเป็นผู้รับเหมาในคดีตึกสตง.ถล่มฮะ ปรากฏว่ามีชื่อเขาไปเป็นพ่อเด็กจีนด้วยครับ คือรับทุกทางเป็นนอมินีรับทุกทาง แล้วChina Railwayนี่ไม่ได้งานแค่สตงนะครับได้งานสำคัญของแทบทุกโครงการในประเทศไทย แทบทุกจังหวัดแทบทุกหน่วยงาน นายประจวบคนนี้เขาอ้างว่าเป็นพ่อแท้ๆของเด็กนะครับ ปรากฏตำรวจเชื่อไหมเจ้าหน้าที่เชื่อไหมไม่เชื่อตรวจ DNA กันหน่อยไหมพอตรวจ DNA ออกมาเอ้าไหนบอกคุณเป็นลูกแท้ๆลูกแท้ๆของเขาไม่ใช่ตรวจ DNA ออกมาไม่ใช่ ปรากฏเขาไม่ได้เป็นพ่อลูกกัน ครับ ก็คือมาจ้างให้เป็น คือมัน พ่ เป็น อ การ ทิพย์แหละ มันเป็นการลุกคืบอะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็ใช้คนอย่างคุณประจวบเนี่ยนะครับนามสมมุติเนี่ยหรือนามจริงเนี่ยนะครับก็มาเป็นนอมินีถูกไหมแต่สุดท้ายเขาไม่ไว้ใจไงเขาไว้ใจเลือดเนื้อเชื้อไขเขาก็วางเสร็จแล้วนะฮะเกมในการยึดประเทศนี่คือวางยาวนะครับ ใช่ เพราะอนาคตเด็กๆเหล่านี้ก็จะมาแทนประจวบแทนนอมินีและคราวนี้จะจับยังไงครับ จับยังไง เป็น ล่ะ คนไทยแล้ว คนไทยมาจับไง ก็ไม่ต้องเอานอมินีแล้ว ไม่ต้องไง ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ถูกกฎหมายทุกเรื่อง คืออย่างนี้แต่ต้องระมัดระวังเรื่องหนึ่งถามว่าแล้วคนไทยเชื้อสายจีนล่ะ หรือคนไทยเชื้อสายอื่นต่างกันไหม เนี่ย อย่างผมไง เนี่ย คือแสดงว่า มีไหม ต่างกันนะ เอ้าไม่เหมื เพ อน ราะ กัน คนเหล่านี้คืออะไรฮะตั้งใจทำมาหากิน ถูก และรากเหง้าเราอยู่ตรงนี้แล้วนะไอ้ตรงนั้นคือในอดีตซึ่งมาจากบรรพบุรุษเรา และเราไม่มี ไม่ได้ ความ เกี่ย ป ว ระ ข้อ ส ง งค์ ด้วย ที่จะย้ายกลับไปแล้ว เพราะตอนนี้เราทั้งวัฒนธรรม รากฐานเราอยู่ที่นี่เราทำงานเราเสียภาษีที่นี่แล้ว ไม่ได้หวังว่าจะผ่องถ่ายกำไรรายได้กลับไปแผ่นดินอื่นแล้ว เราเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์แบบแล้ว ดังนั้นเนี่ยการที่จะมีคนเชื้อชาติอื่นจะขอสัญชาติ ถ้าเราผ่านกระบวนการพิสูจน์ถูกต้อง ถูกครับ ว่าเขาจะเป็นคนไทยแล้วก็ทำมาหากินที่นี่ถูกต้อง ถูกต้อง ไม่มีประวัติอาชญากรรม ถูกครับ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติไทย แต่กรณีนี้ต่างกัน เพราะความประสงค์ที่แท้จริงคือ ต้องการจะเอาเปรียบ และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรไทย สร้างรายได้และเอารายได้ ออกไปประเทศของเขา ใช่ อาจารย์ศิโรจน์นี่ปลาซิวปลาสร้อยหรือเปล่า น่าจะใช่นะมัน ปลา เป็น ซิวปลาสร้อยอยู่แล้วปลาซิ เจ้าว ห ปลา น้า สร้อย ที่ อยู่ โรง แล้ว พยาบาลนู่นนี่นั่นนั่นมาฮะ last boss เราคุยกันเรื่อง last boss หลายครั้งแล้วนะเพราะมันตั้งแต่โกงสอบเนี่ยเราก็เราคิดว่าไว้ตกลงเนี่ย last boss ของโกงสอบจะจับได้หรือเปล่ากรณีนี้เช่นเดียวกันมันต้องมี last boss เนี่ยออกมาตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยสุดท้ายมันจบอยู่แค่นี้หรือเปล่าแล้ว ถ้ามันจบอยู่แค่นี้จริงๆเฮ้ยแต่ความเสียหาย 13 ปีที่ผ่านมามันเกิดขึ้นแล้วอะแล้วมันจะไปยังไงต่ออาจารย์ศิโรจน์มองไง คุณทินให้ผมตอบแบบให้ความหวังหรือว่าตอบแบบตามความจริงนะครับ ถ้าให้ผมตอบ โอ้ย แบบ เราอยู่บนโลกของความเป็นจริงเถอะเอาโลกของความเป็นจริงฮะ ถ้าอยู่ในโลกความเป็นจริง คุณก็ดูว่าสภาพเส้นเลือดฝอยของขบวนการขายชาติขบวนการพ่อทิพย์ขบวนการมังกรปีศาจเนี่ยมันทำอย่างนี้กันมา 13 ปีนะครับเฉพาะปีนี้จับได้ 600 กว่าคนเนี่ยนะครับบอสมันต้องใหญ่ขนาดไหนฮะการที่มันมีขบวนการมันขยายไปถึงโรงพยาบาลได้ แปลว่าเขาต้องมีโรงพยาบาลเอกชนอยู่กับเขาใช่ไหมคิดว่าเขาจะเดินดุ่มๆไปขายชาติกับโรงพยาบาลที่เขาไม่มีพวกพ้อง เขาอาจจะถือหุ้น ไหม โรงพยาบาลนั้นแล้ว ผมไม่สงสัยว่าเขาจะถือหุ้นในโรงพยาบาลเหล่านี้ อ่า การที่เขาสามารถให้ข้าราชการนะครับให้ฝ่ายกทมฝ่ายปกครองหรือฝ่ายใครก็ตามแต่ออกสูติบัตรให้ลูกหลานเขาได้อย่างเงี้ยแปลว่าเขาต้องมีนายใหญ่ของข้าราชการอยู่เบื้องหลังเขาใช่ไหมคือคนไทยทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าทำเรื่องนี้มันผิดนะเพราะเรื่องนี้มันต้องมี last boss ที่มันใหญ่ผมว่าเรื่องนี้เผลอๆ last boss case นี้นะครับใหญ่กว่า last boss โกงสอบท้องถิ่นด้วยไอ้โกงสอบท้องถิ่นนี่ก็เลวอยู่แล้วนะ นี่กองสาวท้องถิ่นนี่หนักมากแล้วนะ ใช่ แต่อันนี้มันขายชาติเลยไง มันจงใจปลอมเอกสารใบเกิด มันจงใจแจ้งเท็จ มันจงใจปลอมสูติบัตร มันปลอมทุกอย่าง เพื่อโดยที่มันรู้ว่าอีก 20 ปีเหล่านี้ไอ้ขบวนการมังกรปีศาจพวกนี้มันจะยึดประเทศไทยหรือเปลี่ยนประเทศไทยเป็นเมืองขึ้นของจีนปีศาจ ไม่ใช่คนจีนทุกคนนะแต่ว่าขบวนการจีนปีศาจหรือขบวนการต่างด้าวปีศาจพวกนี้มันยึดประเทศไทยเพราะฉะนั้น last boss มันต้องใหญ่มาก มันต้องมีพลระดับ 20 ปีอะ
คุณคิดว่าไอ้แก๊งหัวโจกขบวนการโกงสอบท้องถิ่นประเทศเราเนี่ยมันใหญ่กันถึง 20 ปีไหมสมมุตินะครับสมมติบังเอิญแก๊งโกงสอบท้องถิ่นมีอธิบดีคนหนึ่งผิด หรือปลัดบางคนผิด มันจะมีปลัดคนไหนที่เป็นคนไหนใหญ่ถึง 20 ปีในประเทศนี้ไหมไม่มี แต่แก๊ง last boss ของขบวนการมังกรปีศาจพ่อทิพย์ปีศาจจีนปีศาจกลุ่มนี้เนี่ยมันต้องใหญ่อย่างต่ำ20 ปี เพราะมันต้องคุ้มครองไอ้พ่อเก๋ต้องทำให้พ่อเก๋เนี่ยอยู่ภายใต้พ่อจีนตัวจริง ไม่ให้พ่อเก๋ตั้งตัวเป็นใหญ่แล้วเอาผลประโยชน์ของลูกไปเป็นของตัวเองหมดใช่ไหมมันต้องใหญ่ระดับ 20 ปีบวกไงปกครองท้องถิ่นนี่เรื่องเล็กคุณเจอขบวนการขายชาติเลนลาสวะนี้ใหญ่กว่าเผลอๆอาจจะเป็นบอสกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วย แต่ขบวนการไอ้ลาสบอสแก๊งมังกรปีศาจเนี่ยมันต้องมีสีกากีเกี่ยวนะครับแล้วผมสงสัยต้องมีสีเขียวเกี่ยวแล้วมันต้องมีนักการเมืองเกี่ยวจะต้องมีนักการเมืองระดับชาติและนักการเมืองท้องถิ่นจำนวนหนึ่งเกี่ยวแน่ๆคุณโร่มองเห็นตรงกันไหมครับ ก็ ในเรื่องของขบวนการที่อยู่ข้างหลังเนี่ยใครจะเข้ามา โอ้โหมันคือมันต้องคุ้มครองไอ้เด็กคนเนี้ย20 ปีอ่ะดังนั้นขบวนการนี้มันต้องยิ่งใหญ่มากนะครับ ใช่ ไม่งั้นไอ้พ่อทิพย์มันยอมจ่ายเหรอครับไอ้ตัวพ่อจริงเขายอมจ่ายเหรอครับเกิดไอ้พ่อทิพย์มันมาเคลมเสร็จขึ้นมาทำยังไงอะแต่อย่างนี้ผมชวนคิดอย่างนี้ดีกว่าว่าทำไมมันไม่ไปทำกับประเทศอื่นผมพูดอย่างประเทศสิงคโปร์อะไรเงี้ยหนึ่งก็คือข้าราชการเขาซื้อไม่ได้ถูกไหม ใช่ ข้าราชการเขาซื้อไม่ได้ถูกไหมสองต่อให้อย่างนั้นแต่งงานจริงเลย ไปหาผู้หญิงสิงคโปร์แต่งงานมีลูกจริง ๆ เลยทำไมไม่ทำครับ เพราะประเทศเหล่านี้เนี่ยเขามีกลไกในการจัดเก็บภาษีที่ตรงไปตรงมาไง แต่คนประเทศเราคุณก็รู้อยู่ว่า หนีภาษีได้ หลบเลี่ยงภาษีได้ยึดที่ดินเป็นของเขาทำธุรกิจได้ หาทางหลบเลี่ยงภาษีได้ ส่งเงินออกนอกประเทศ ส่งกลับประเทศก็ได้ คุณคิดว่าคุณทำคุณฟอกเงินที่สิงคโปร์ได้น่าจะยากมากๆถูกปะคุณสามารถที่จะหลบเลี่ยงภาษีที่สิงคโปร์ได้ยากมากๆดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยมันถึงโอกาสที่เราต้องมานั่งถามประเทศตัวเองแล้วว่าเฮ้ยการบังคับใช้กฎหมายเรามี แต่กฎหมายเนี่ยเราถูกบังคับใช้หรือเปล่าครับถ้าข้าราชการซื้อได้กลไกการจัดเก็บภาษีคุณมารีดแต่คนตัวเล็กนี่ไงมาเฟียมาแล้วไงหนีภาษีได้ทุกอย่างฟอกเงินได้ทุกอย่างจะขนถ่ายเงินโอนย้ายออกนอกประเทศขนเข้าขนออกได้ทุกอย่างสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ผมต้องให้ความเป็นธรรมกับประเทศจีนนะมันจะกลายเป็นศูนย์รวมอาชญากรจีนโดยที่ประเทศจีนเนี่ยก็จัดการไม่ได้เพราะมันถือสัญชาติไทยหมดแล้วมันอยู่ในอธิปไตยของไทยด้วย มันอยู่ในอธิปไตยของไทยแล้วหลายครั้งผมเคยคุยกับผู้แทนของสถานทูตจีนเขาบอกพอมันได้สัญชาติไทยถือบัตรประชาชนไทยทางการจีนจับได้อะครับไม่ได้ก็จับไม่ได้แล้วเขาถือว่าเป็นคนไทยไปแล้วเนี่ย สัญชาติ เขาโกรธมากด้วยซ้ำไปนะว่าทำไมประเทศเราถึงยอมให้ไอ้อาชญากรเอาเงินสกปรกมาซื้อสัญชาติเพื่อหลบหนีหมายจับและบางคนโทษประหารที่ประเทศจีนด้วยนะแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วขบวนการสแกมเมอร์อย่างเฉินจื้อนี่ก็โดนกลับไปที่จีนถูกต้องไหมครับมีหลายๆคนที่โดนกลับ นั่นคืออะไรไม่ได้สัญชาติ ใช่ แต่ถ้าพ่อเฉินจื้อทำอย่างนี้มองการไกลกว่านี้ป่านนี้เฉินจื้อสมมติลอยล้ำชื่อวิสิตและสมมติเนี่ยรอดแล้วมีบัตรประชาชนแล้ว หรือทำแบบสารพัดตู้ซื้อสัญชาติเรียบร้อยทางการจีนจับอะไรไม่ได้แล้วหรือแก๊งที่ทำตอนนี้อาจจะเป็นลูกน้องไอ้พวกแก๊งเฉินจื้อไอ้ตูนูนตูนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ไม่มีใครใช่ไหมไม่แน่นะถ้าสืบไปลึกใช่ไหมเพราะตอนนี้เขาก็ยังสืบอยู่นะนี่ยังไม่หมดอย่าลืมว่าเราปีที่แล้วเราเพิ่งมีเหตุการณ์ซึ่งนะครับผู้บริหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดนกล่าวหาว่ารับเงินจากแก๊งเว็บพนันออนไลน์ของชาวจีนนะครับนี่คือประเทศนี้นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งครั้งหนึ่งคนเคยมองว่าเขาจะได้เป็นผบ.แน่ๆเนี่ยนะครับโดนคดีรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์ของจีนเทาคุณจะเอาอะไรอ่ะคนที่มีโอกาสจะเป็นผบ.ของประเทศนี้นะครับโดนคดีจากเรื่องเว็บพนันจีนเทาออนไลน์นี่คือหัวเราะแต่มีน้ำตาไหลนะครับคุณผู้ชมเอางี้ฮะอัปเดตล่าสุดนะฮะเมื่อช่วงเช้าวันนี้เองที่สน.บางยี่เรือตำรวจได้มีการคุมตัวนางสาวสิริพรแล้วก็นางสาวสุนีแล้วก็นายประจวบเนี่ยออกจากห้องขังมาทำประวัติและพิมพ์ลายนิ้วมือสื่อมวลชนก็พยายามที่จะซักถามทั้ง3คนนะฮะปรากฏว่าแน่นอนสีหน้าเคร่งเครียดปิดปากเงียบสนิทไม่ยอมตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นโดยเบื้องต้นนะผู้ต้องหาที่เป็นพ่อทิพย์และเครือข่ายถูกจับนะและแจ้งข้อหาก็คือฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและเตรียมนะถูกนำตัวไปขออำนาจศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเพื่อฝากขังในวันพรุ่งนี้วันที่11โอ้นี่เมื่อกี้นี่ผู้ถือหุ้น
รายใหญ่ของไชน่าเรลเวย์ด้วยนะฮะเนี่ย 49%เนี่ยดูดิ ใช่ ทำไมมันดูสิ้นสภาพอย่างนี้ เนี่ยอันนี้คนไม่ใช่คนนี้แต่ในประจวบอ่ะ ทำไม เอกี้ มัน เย ดู ใประจวบ สิ้นสภาพอย่างเงี้ยดูทำไมมันสิ้นสภาพอย่างเงี้ย ใช่แล้ว ก็ ไชน่า ปล่อยให้แบบนี้ยังไงอ่ะ เออ ประเทศเราปล่อยอย่างนี้ได้ไง แต่แล้วไชน่าแลนด์เวย์ต้องย้ำว่ามันไม่ได้แค่ทำสนงไง มันทำตึกตำรวจตึกอบจตึกสถานที่ราชการเกือบจะทั้งหมดในประเทศนี้อะไล่ไปที่ไหนก็เจอไล่ไปที่ไหนก็เจอไชน่าแลนด์เวย์ อ่ะ ผม เดี๋ยว ว่าคดีเนี้ยเข้าข่ายอ้างยี่ซ่องโจรเลยถูกไหมฮะ เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปคุณผู้ชมครับ แต่ผมอยากขอไปที่หัวข้อที่เราโพสต์อยู่ตรงนี้ที่เราขึ้นมา ลือสะพัดพอพานนอนหนูสอแตกหัก พอพานนอนหนูสอแตกหักพอพานคือใครนอนหนูคือใคร แตกหักคืออะไร แต่ที่แน่ๆนอนหนูอีกคนนึงเป่าแซกโซโฟนอยู่ครับ อยู่ที่ มาเลเซีย นะครับก็ ตอนนี้ ถืว่า อาจจะอยากไปเป่าที่อินโดนีเซีย ผมไม่แน่ใจ แต่ไปเป่าแซกโซโฟนนะเพื่อกระชับความสัมพันธ์เป็นอีกกลยุทธ์อีกวิธีหนึ่งยุทธศาสตร์หนึ่งของท่านนายกอนุทิน เพื่อที่จะดึงคะแนนจากชาวโลกใช่หรือไม่สร้างคอนเน็ชันใช่หรือไม่คุณผู้ชมครับ และแน่นอนเดี๋ยวเรากลับมาติดตามอาคารสุดตัวนะใกล้อุโมงค์รถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่ตรงนี้ก็ต้องติดตามนะครับ และยังมีคดีโกงสอบรอยร้าวพอพานอนหนูนี่แหละครับ ที่สุดท้ายมันอาจจะไม่ได้จบที่แค่2อธิบดีใช่หรือไม่ พักสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ ฉลองครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียง แฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอ้วยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมา สแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kissfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียวคุณผู้ชมครับกลับมาถกไม่เถียงในช่วงนี้นะครับอยู่กับอาจารย์ศิโรจน์และคุณวิโรจน์นะฮะ ครับ ก่อนที่เราจะไปประเด็นเรื่องของการเป่าแซกโซโฟนของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งนะฮะในการที่จะสร้างสารสัมพันธ์นะฮะของท่านนายกนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ไปแสดงดนตรีที่ต่างประเทศนะครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นผมขอมาเอาโซลูชันก่อน
เรื่องของการให้สัญชาติกับเด็กๆที่ปรากฏว่ามีพ่อทิพย์และเป็นขบวนการมา 13 ปีอะในมุมมองของทั้งสองท่านคิดว่ามันควรจะมีทางออกหรือแก้ไขอย่างไร เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้สิ่งที่เรากังวลว่าในอนาคตข้างหน้าจะถูกพวกนี้กินประเทศไปอ่ะอาจารย์ศิโรจน์ก่อน ถ้าถามผมนะครับเบื้องต้นต้องถอนสัญชาติให้หมดนะครับแล้วนอกจากถอนสัญชาติให้หมดเนี่ยทรัพย์สินที่ในอนาคตจะเป็นของเด็กพวกนี้เนี่ยต้องหาทางอายัดเป็นของแผ่นดินด้วย ทีนี้จะมีคนถามว่าแล้วจะถอนสัญชาติเขาได้ยังไงจะเช็คได้ยังไงคำตอบผมง่ายมากนะครับเราไปดูเลยว่าโรงพยาบาลที่วันนี้เนี่ยถูกจับได้แล้วว่ามีการขายสูติบัตรมีการออกเอกสารเกิดปลอมให้กับเด็กจีนนะครับมาเป็นคนไทยเนี่ยมันคือโรงพยาบาลไหนแล้วไล่ตรวจ DNA ให้หมดเลยนะครับในรอบ 10 ปีนะครับในรอบ 5 ปีนะครับคุณเอาพ่อของเด็กทุกคนเนี่ยมาตรวจ DNA ให้ตรงกันให้หมดว่าพ่อกับลูกเนี่ย DNA ตรงกันไหมถ้าพ่อกับลูก DNA ไม่ตรงกันคุณล็อกได้เลยว่านี่มันคือกระบวนการซื้อขายสัญชาติเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องไปไล่ตรวจที่เส้นเลือดฝอยข้างล่างคือไอ้โรงพยาบาลที่มันมีการให้สัญชาติโรงพยาบาลที่มันมีการออกสูติบัตรให้เด็กพวกนี้เนี่ยต้องไปตรวจ DNAในพื้นที่ต้องสงสัยตรวจได้ปุ๊บนะครับคุณถอนสัญชาติเด็กคุณเอาผิดพ่อที่ขายสัญชาติและคุณต้องเอาพ่อพวกนั้นมารีดข้อมูลว่าขายให้ใครแล้วก็อายัดทรัพย์สินของพวกขบวนการมาเฟียมังกรปีศาจพวกนี้ที่อยู่ในประเทศไทยอายัดเป็นของแผ่นดินให้หมดโอเคคุณวิโรจน์มอง คืออย่างนี้ฮะในประเทศจีนคุณตรินน่าจะเคยทราบแล้วอาจารย์ศิโรจน์ก็เคยทราบว่าเขาเชื่อมข้อมูลกันหมดถูกไหมฮะถ้าเกิดไปก่ออาชญากรรมอะไรเนี่ยนะครับเขาสืบกันไม่หมดเลยมีลูกเรียนโรงเรียนอะไรคือมันมีการเชื่อมโยงข้อมูลภาครัฐหมดจนทำให้คนไม่กล้าที่จะทำความผิดทางอาญาถูกไหมแล้วไอ้พวกนี้ที่มาประเทศเราก็พูดว่าจุดอ่อนของเรามันอยู่ที่การเชื่อมโยงข้อมูลภาครัฐครับถามว่าเด็กที่มีพ่อทิพย์เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยไหมไม่นะเขาก็เอากลับไปอยู่ที่แผ่นดินใหญ่ของเขาเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นที่ฮ่องกงแล้วมาคลอดที่ฮ่องกงมาเรียนที่ฮ่องกงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตเขาอยู่ที่แผ่นดินใหญ่คราวนี้ผมมั่นใจว่าตรวจสอบไม่ยากครับ13 ปีย้อนหลังใช่ไหมฮะพ่อต่างๆที่ลูกไม่ได้เข้าโรงเรียนในประเทศไทยมันแปลกไหมแสดงว่ามันต้องเรียนหนังสือแต่มันไม่ใช่ที่ประเทศไทยใช่ไหมอ้าวแล้วมันอยู่ไหนอ่ะแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยเรียกสอบให้หมดเพราะคุณเอาข้อมูลจากกระทรวงศึกษาได้อยู่แล้วเนี่ยฮะว่าพ่อคนนี้อ้าวลูกเรียนอยู่ที่ไหนปรากฏว่าไม่มีอยู่ในฐานระบบโรงเรียนเลยอ้าวมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมก็เรียกมาสอบแล้วครับถ้าพบว่าไม่ตัวตนไม่ได้อยู่ในประเทศไทยหรือเรียกลูกมา13 ปีพูดภาษาไทยไม่ได้เลยนึกภาพไหมฮะนี่ก็เข้าสู่กระบวนการค่อยตรวจ DNA ก็ได้ครับแล้วก็ดำเนินถอนสัญชาติดำเนินคดีอาญาโอเคเพราะฉะนั้นสองท่านเห็นตรงกันคือว่ามันต้องตรวจเพื่อที่จะถอนสัญชาติแล้วในอนาคตการเชื่อมข้อมูลต่างๆสำคัญมากเนี่ยอย่างนอมินีถือ 49%นะจริงๆมีหลายคนมากนะครับอายุ 23 เป็นกรรมการเนี่ยอยู่ 60 กว่าบริษัทอย่างเงี้ยทำไมมันเก่งอย่างนี้คุณตินอ้าวคนรุ่นใหม่เก่งอายุน้อย100 ล้านแบบเนี้ยคือผมอนุโมทนาถ้าเกิดคุณมาด้วยฝีมือผมส่งเสริมด้วย แต่ถ้าเกิดอยู่ดีแบบเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยสภาพเมื่อกี้เนี่ยผู้ถือหุ้นรายใหญ่ไชน่าเรลเวย์อยู่ในสถานะสิ้นสภาพแบบเนี้ยแล้วผมมั่นใจว่าถือหุ้นอยู่อีกหลายบริษัทด้วยเอาฐานข้อมูลเหล่านั้นกวาดล้างพวกบริษัทนอมินีให้หมดครับให้เขาประเทศนี้มันไม่ใช่ระบบนิเวศที่เขาจะมาก่อคดีหรือว่าทำอะไรเอาเปรียบแบบนี้ได้อะนะการจัดเก็บภาษีก็ต้องเร่งรัดไม่ได้ไปจัดเก็บแต่พ่อค้าแม่ขายนี่พ่อค้าแม่ขายเนี่ยที่คนละครึ่งเนี่ยเขาหวาดหวั่นหมดว่าจะโดนภาษีย้อนหลังเนี่ยเราไปเก็บแต่คนตัวเล็กตัวน้อยไงไอ้ตัวนี้ต้องเก็บให้หมดอย่างนี้นะฮะทั้งสองท่านครับคุณผู้ชมครับมีคนตั้งคำถามกันนะตั้งแต่รัฐบาลคุณอนุทินขึ้นมารันประเทศนะกลายเป็นว่ามีแต่เรื่องราวเกิดขึ้นต่างๆมากมายเลยนะฮะทั้งเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่ในเวลาเดียวกันน่ะก็ต้องบอกอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยแต่จริงๆอ่ะเหมือนเขาเอาเรื่องที่มันซุกอยู่ใต้พรมเนี่ยขึ้นมาแล้วตอนนี้เป็นโอกาสในการซักล้างนะใช่อันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะถึงแม้มันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นต่างๆมากมายเนี่ยแต่มันคือโอกาสของรัฐบาลในการที่จะซักล้างทั้งหมดเลยแล้วก็ล้างมันทั้งหมดนี่คือ chance นี่คือ opportunity คือโอกาสแล้วใช่หรือไม่อาจารย์ใช่ยิ่งเรารู้ว่าประเทศมีเรื่องอื้อฉาวเนี่ยนะครับถ้าเรามีรัฐบาลที่ต้องการแก้ปัญหาเนี่ยเรื่องอื้อฉาวคือประตูคือแสงสว่างในการล้างบางความโสโครกที่มันกอดกินประเทศรัฐบาลที่ดีเนี่ยไม่เห็นความโสโครกแบบนี้คุณต้องเอาอำนาจรัฐกำจัดความโสโครกความโสมมเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลต้องจัดการเรื่องพวกนี้แล้วเรื่องที่เราพูดเนี่ยนะครับมันน่าเจ็บใจไหมครับวันนี้เราก็ยังไม่ได้ยินนายกพูดเรื่องพวกนี้เลยนะแต่นายกไปเป่าแซกโซโฟนที่มาเลเซียเปิดนิดนึงฮะนายก
นี่คุณผู้ชมท่านนายกรัฐมนตรีเป่าแซกโซโฟนท่านอาวัยอิบราฮิมร้องเพลงนะ My Way นี่คือเพลงคลาสสิกนะฮะอีกเพลงหนึ่งของโลกเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะฮะแต่แน่นอนแล้วครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่านะประเด็นต่างๆในประเทศไทยท่านรับทราบดีนะครับเดี๋ยวกลับมาก็คงต้องมาพูดในเรื่องต่างๆนะครับแต่มีคนหนึ่งพูดเหมือนกัน ใครครับ พูดเก่งมากเลยนะฮะเอาไปฟังนิดนึงฮะ สวัสดีครับ Au nom de son Excellence le Premier ministre du Royaume de Thaïlande, permettez-moi de commencer par exprimer les sincères remerciements de la Thaïlande aux Nations Unies, ainsi qu'au président pour avoir convoqué le premier dialogue mondial. Merci beaucoup นี่ฮะนี่คือคุณชัยชนกนะฮะพูดภาษาฝรั่งเศสนะคุณผู้ชมครับไปต่อที่ออนไลน์สแกน QR Code หน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะไปที่เทเลดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับหลากหลายประเด็นเรื่องของการโกงสอบเช่นเดียวกันมันอาจจะไม่จบแค่2อธิบดีนะครับคุณผู้ชมครับพอพานนอนหนูทะเลาะกันจริงหรือเปล่าเจอกันในออนไลน์ขอบคุณครับคุณวิโรจน์ครับอาจารย์ศิโรจน์ครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ จะแบบของในไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ ได้อาจารย์ ได้ใช่ไหม ได้ผมว่าให้พี่วิโรจน์ข้างในคนเดียว ไม่เป็นไร มัน ไม่ ต้อง เป็นไร เลิกโทษอ่ะมันต้อง เพราะมันไลฟ์ จริงๆ ใช่ไหมไลฟ์แล้วใช่ไหม ไลฟ์อยู่แต่ผม จริงๆต้องร่วมมือ ได้ไม่เป็นไร จริงๆต้องร่วมมือกับประเทศจีนในการจัดการใน ถู พ ก วก ฮะ นี้อะ คุณผู้ชมที่ชมออนไลน์อยู่ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอฝากเวทีนี้ให้อาจารย์ศิโรจน์แล้วก็คุณวิโรจน์นะครับอาจารย์ศิโรจน์นี่เป็นพิธีกรได้เลย ใช่ สุดยอดอยู่แล้วนะฮะสุดยอดเดี๋ยวผมขออนุญาตไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ ได้ครับ ทีมงาน ได้ครับ จัดของจัดร้านให้เรียบร้อยไปจัดไป ใช่ไหม ใช่ใช่ คือเราก็ไปโทษประเทศจีน ซึ่งผมว่ามันไม่ถูกอาจารย์ ไม่ถูกหรอกคือผมเข้าใจที่คือสถานทูตเขาก็บ่นว่าทำไมคนไทยโทษจีนแต่คือมันต้องมองสองมุมในมุมคนไทยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าคนที่ก่อนเรื่องมันคือคนจีนใช่ไหมครับเพราะคือสัญชาติเขาก็จีนจริง ๆ แต่ว่าคนจีนเหล่านี้มาก่อเรื่องได้เนี่ยเพราะประเทศไทยมันมีข้าราชการที่ซื้อได้นักการเมืองที่ซื้อได้ เพราะฉะนั้นก็สถานทูตก็มีสิทธิ์เจ็บร้อน อ่า แล้วผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าบางครั้งเวลาเราด่าจีนเทาเยอะๆวิจารณ์จีนเทาเยอะๆเนี่ยมันทำให้เราลืมว่าประเทศนี้มันมีชาติอื่นที่เทาเยอะมากไงรัสเซียเทาอินเดียเทาคุณวิโรจน์ไม่รู้ว่าตอนนี้ ใช่ อินเดีย ใช่ เทามีแล้วนะ มันมีมาเฟียข้ามชาติ ใช่ แล้วคนเหล่านี้มันอยู่ในจังหวัดท่องเที่ยวเท่านั้นวันก่อน BBC รายงานเรื่องหนึ่งอังกฤษเทายังมีเลย ครับ อังกฤษเทาเนี่ยนะครับอันนี้รายงาน อย่าง BBC เช่น เล ที่ ยนะ เกาะพังงานอย่างเงี้ยก็มี ใช่ คนอิสราเอลที่นิสัยไม่ดีเนี่ย ใช่ มาตั้งเป็นขบวนการ ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้ ใช่ไหม ชาติสีเทาต่างๆ กลุ่มอิทธิพลสีเทาต่างๆเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยเยอะไปหมดในอังกฤษเนี่ย BBC เขาออกรายงานมาอย่างนี้ว่าไอ้พวกมาเฟียอังกฤษมันซื้อตั๋วเครื่องบินฟรี ครับ ให้คนอังกฤษที่เป็นคนอังกฤษที่แบบกระเลวกระลาก คนอังกฤษกระจอกเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยฟรี ออกค่าตั๋วเครื่องบินให้ออกค่าที่พักให้นะครับแล้วก็ให้ไปนอนที่พัทยา อันนี้ไป BBC รายงานเลยนะ แล้วก็รับกัญชาจากพื้นที่นั้นเนี่ยหิ้วออกกลับไปที่อังกฤษ ครับ แล้วเขาทำอย่างนี้เพราะอะไรใน BBC เขาบอกอย่างนี้ว่าทำอย่างนี้มันคุ้ม เพราะว่าต่อให้ไอ้พวกมาเฟียอังกฤษจ่ายพวกอังกฤษเทาค่าเครื่องบินค่าที่พักเนี่ยแต่พอมันหิ้วกัญชาจากไทยไปเนี่ยไปขายในอังกฤษกำไรมัน10 เท่าอะ แล้วพอเป็นอย่างนี้นะอาจารย์ นักลงทุนชาวจีนดีๆ ก็ไม่มา ใช่ นักลงทุนยุโรปดีๆ ก็ไม่มา นักท่องเที่ยวดีๆ เขาก็ไม่มา ใช่ คือคนพวกนี้มันไปคุกคามคนสัญชาติเดียวกันด้วยนะ ใช่ ไอ้จีนเทาก็ไปคุกคามคนจีนที่มาลงทุนอย่าง ใช่ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ใช่ นะมันก็ ใช่ ไปเรียกค่าคุ้มครองนะ ใช่เนี่ยผมอ่านข่าวในเมเจอร์เขาบอกว่าพื้นที่พัทยาเกิดเหตุการณ์นี้จีนอุ้มจีนเรียกค่าไถ่จีนนะครับผู้เสียหายในเหรินนะครับจับจางเต๋อหลงจับปุ๊บนะครับเป่าคดีบ๊อบบี้หนึ่งในจีนเทาทำร้ายคนสิงคโปร์เสียชีวิตหน้าสเปซครับ ครับ เอาผิดใครไม่ได้ ยิงตำรวจแม่งยิงตำรวจในประเทศไทยได้อะคนจีนยิงตำรวจในประเทศไทยแล้วมันไม่ผิดได้อะได้ประกันตัวแล้วออกนอกประเทศนะ อันนี้ก็ต้องมีการจ่ายแน่นอนถูกไหม คือถ้าเราไม่สนับสนุนสักอย่างคนไทยไม่สนับสนุนสักอย่าง ถ้าคนไทยไม่ร่วมอยู่ในกระบวนการด้วย มันไม่มีทางทำสิ่งเหล่านี้ได้หรอก ไม่แต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่ร่วมเนี่ยเป็นคนไทยไง ก็ใช่ มันมีทั้งคนไทยที่เป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการ คือมันถูก เป็นพ่อค้าม าก เป็นนักธุรกิจ ประเทศนี้มันถูกมากนะผมใช้คำว่ามันถูกมากคือเนี่ย80,000ลูกได้สัญชาติเนี่ยจ่ายเงินประกันตัวหนีออกไป มันผมว่าหลักแสนด้วยซ้ำไปมั้ง คือคนชั่วมันจ่ายเงินซื้ออำนาจรัฐในประเทศนี้ได้อะ
หดหูฮะเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราคุยกันต่อเลยไหมนับมาฮะ5 4 3 2 กลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับอยู่กับ2ท่านนะครับนักวิชาการอิสระนะครับอาจารย์ศิโรจน์ ค้านไพบูลย์นะฮะรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับคุณวิโรจน์ ลักษณาอดิศรนะฮะพูดคุยกันต่อคุณผู้ชมแหมมันติดอย่างนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราต้องให้ความเป็นธรรมอย่างที่คุณวิโรจน์พูดนะครับเราต้องขีดเส้นนิดนึงนะฮะว่าไอ้เทาๆเนี่ยจริงๆมันมีหลายประเทศนะที่เข้ามาเทาในประเทศนะครับประชากรของคนจีนเนี่ยประมาณ 1,300 และ 1,400 คน400 ล้านคนอินเดียก็ประมาณ 1,400 กว่าล้านคนนะฮะมันมีแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นของประชากรที่เป็นคนที่เขาอยู่ประเทศเขาไม่ได้ทำในประเทศเขาไม่ได้ มันเลยไปทำประเทศอื่นเผอิญหนึ่งในประเทศที่มันไปทำก็คือประเทศไทยเพราะอะไรเพราะอำนาจของเงินมันสามารถซื้อใครบางคนในประเทศไทยได้เพื่อที่จะให้มันเข้ามากอบโกยเข้ามาทำอะไรที่เลวๆอะไรที่ไม่ดีในประเทศไทยได้เลยกลายเป็นว่าเวลาเราพูดถึงจีนเทาอย่าไปเหมารวมคนจีนทั้งหมดมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะไม่ได้พูดออกตัวแทนนะแต่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยเราต้องแยกแยะเนาะเช่นเดียวกันอินเดียจะบอกว่าอินเดียเทาไม่เกี่ยวแต่มันไม่ใช่คนทั้งประเทศมันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่แล้วมันอยู่ประเทศเขาที่มาเนี่ยมันก็ไปคุกคามนักลงทุนจีนที่เข้ามาลงทุนสุจริตด้วยถูกใช่แล้วพอไอ้คำว่าจีนเทาโดนพูดเยอะๆอินเดียเทาโดนพูดเยอะๆเนี่ยมันไปกระทบกับคนที่เขาแบบตั้งใจจะมาทำงานสุจริตบริสุทธิ์จริงๆตั้งใจที่จะมาทำมาหากินจริงๆกลายเป็นเขาก็อ้าวทำไมคนไทยมองเราอย่างนี้มันก็เสียทั้งประเทศเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกเราพูดคนชั่วคนชั่วซึ่งมาจากทุกชาติซึ่งถ้าเราเรียกเขาไปจีนแล้วเรียกเขาจีนเทานะเราต้องเรียกว่าไทยดำให้แฟร์เลยขนาดเขาเราดำกว่าเพราะว่าเราขายประเทศเราใช่แล้วคนที่ขายประเทศให้ขบวนการคนชั่วจากหลากหลายสัญชาติเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคนเดียวกันนี่นะครับมันขายทุกสัญชาติด้วยคิดว่าลาสบอลที่เป็นคนชั่วในประเทศไทยคนชั่วที่เป็นคนในสีกากีสีเขียวคนชั่วที่เป็นนักการเมืองระดับชาติคนชั่วที่เป็นนักการเมืองระดับท้องถิ่นเนี่ยเวลาเขาขายชาติให้คนจีนที่เป็นคนจีนเทาเขาขายแค่คนจีนไหมหรือเขาจะขายให้ทั้งจีนเทาอินเดียเทารัสเซียเทาอิสราเอลเทาอังกฤษเทาคนชั่วที่เป็นคนไทยเนี่ยนะครับมันขายให้คนชั่วจากชาติไหนได้มันขายทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไอ้คนไทยที่มันเป็นคนชั่วที่สุดไอ้ไทยดำที่คุณทินพูดเนี่ยคือคนที่ชั่วที่สุดของขบวนการนี้ถ้าไม่มีคนไทยที่เป็นคนชั่วแบบนี้ที่มันขายชาติขายยิ่งกว่าไอ้คนที่เปิดประตูให้กรุงศรีอยุธยาถูกพม่าบุกอีกไงคนนี้มันเลวที่สุดขบวนการนี้มันเลวที่สุดมันขายให้กับทุกชาตินะครับไอ้เจ้าพญาที่มันขายชาติสมัยกรุงศรีแตกครั้งที่2เนี่ยนะมันขายให้แค่พม่าครั้งเดียวด้วยการเปิดประตูนะแต่ไอ้คนชั่วแก๊งลาสบอสประเทศไทยเนี่ยมันขายให้ทุกชาติที่พร้อมจะจ่ายเงินให้มันแล้วมันขาย 20-30 ปีบางคนมันขายจากรุ่นพ่อยันรุ่นลูกส่งต่อได้เหรอส่งต่อเจเนอเรชันอย่างที่วิโรจน์พูดนะใช่ไหมว่าไอ้พวกคนจีนปีศาจพวกนี้มันซื้อสัญชาติไทย20 ปีเพื่อให้ลูกมันได้สิทธิ์ความเป็นคนไทยเนี่ยแปลว่ามันต้องมีคนคุ้มกะลามันอย่างต่ำ20 ปีอะแล้วเขาถามว่าแล้วผมถามว่าเขาอยากจะมาตั้งลกลากทำธุรกิจเสียภาษีให้กับประเทศนี้ไหมก็ไม่ละก็ต้องการจะมาทำมาหากินเอาเปรียบมองที่นี่เป็นกอบโกยจากทรัพยากรเราดูอย่างพัทยาที่มีเหตุการณ์โรงงานเห็นไหมล่ะครับเก็บซากกำจัดขยะไว้ในโรงงานเก็บไว้จนฝนตกมันถล่มหมู่บ้านทะลักเข้าหมู่บ้านอย่างเงี้ยถ้าทำในประเทศจีนทำในประเทศไหนโลกติดคุกแล้วติดคุกอ่ะคนทั้งหมู่บ้านเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งหมดนะอยู่ดีเอาขยะไปเก็บในโรงงานข้างๆหมู่บ้านจนเขื่อนมันแตกจนกำแพงมันพังแล้วท่วมทั้งหมู่บ้านน่ะแล้วใครเป็นคนให้มันทำสิ่งเหล่านี้ล่ะก็องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยปล่อยยังไงแล้วทำไมองค์กรปกครองท้องถิ่นถึงปล่อยเป็นอย่างนี้ล่ะก็มันจ่ายเงินให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเป็นไงส่วนหนึ่งใช่แล้วทำไมถึงยอมรัดตังค์ล่ะก็เพราะว่าการสอบเข้าไปอ่ะใช่คุณเสียตังค์ไป350,000-800,000 บาทเพื่อที่จะเข้าไปเป็นข้าราชการปกครองส่วนท้องถิ่นไงใช่แล้วพอเวลามีโอกาสที่คุณจะถอนทุนคืนไงมันก็ต้องจากคนพวกนี้ก็ซื้อคนพวกนี้ไงใช่ไหมฮะ 15,000 คนที่พี่โรจน์บอก 15,000 คนเนี่ยประมาณ 5,000 กว่าคนเกือบ 6,000 คนน่ะมีปัญหา1 ใน 3อ่ะโกงเข้าไปอ่ะกันมาเนี่ย3 คนอ่ะมีคนหนึ่งโกงเข้าไปเนี่ยจะมีคนโกง1 คนอ่ะแล้วคุณจะคาดหวังอะไรกับการที่ประเทศไทยจะมีเกราะป้องกันล่ะครับแล้วผมตั้งคำถามว่าที่สอบปี68แล้วจับได้เนี่ยคิดว่าครั้งแรกแล้วพลาดท่าจับได้เลยไหมไหนพูดถึงเรื่องของการโกงสอบเราไปเลยอ่ะไหนพูดถึงการโกงสอบเป็นหนึ่งประเด็นที่มันทำมานานแล้วข้าราชการท้องถิ่นมีทั้งหมดกี่คนครับตีกลมๆประมาณสัก240,000 คนทั่วประเทศนะถ้าเราคิดว่าทำมานานแล้วนะแบบนี้อีกกรณีเนี่ย13 ปีนะเหมารวมไปเลยแล้วกัน1 ใน 3โกงเข้ามาแสดงว่านะมีเกือบ80,000 คนนะ
แล้วข้าราชการท้องถิ่น1 คนเนี่ยรู้ไหมครับว่าเรารัฐบาลใช้เงินภาษีในการดูแลจ่ายเงินเดือนจ่ายบำนาญเนี่ยจนสิ้นชีวิตอายุ 79 เข้าอายุไขคนไทยเนี่ยคนหนึ่ง20-29 ล้านบาท ไม่มีปัญหาเลยถ้าข้าราชการคนนั้นตั้งใจดี เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน ผมว่าจ่ายมากกว่านี้ก็ได้ แต่สำหรับข้าราชการที่ชั่วร้ายแบบนี้แม้แต่สลึงเดียวก็ไม่ควรจะต้องสิ้นเปลืองเงินภาษีเลยเนี่ยมันคือความสูญเสียของประเทศ แล้วพอเข้ามาด้วยการโกงจะไงฮะเริ่มต้นเป็นตัวเล็กๆ ก็ไปเก็บสวยส่งนายก่อน นั่นไง แล้วก็สร้างเครือข่ายพอใหญ่ขึ้นมาปุ๊บซื้อขายตำแหน่ง เพราะตัวเองโกงสอบเข้ามาก็เก็บเงินก็ซื้อตำแหน่ง โตขึ้นมาก็สร้างเครือข่ายก็โกงหนักกว่าเดิม จะเอาเงินจากไหนก็เอามาจากจีนเทาพวกนี้มาเฟียข้ามชาติพวกนี้แล้วไปมาเฟียข้ามชาติมันอยากจะเอาหาพ่อทิพย์ก็หาให้มัน อยากจะยึดนู่นยึดนี่อยากได้โฉนดก็ต้องจัดประเคนให้มันทำธุรกิจผิดกฎหมาย ค้ามนุษย์ก็ฝ่ายปกครองก็ต้องปล่อยปละละเลย ให้ท้ายมันแล้วสุดท้ายประเทศเหลืออะไร ประเทศไม่เหลืออะไร ไม่เหลืออย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับเอางี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงประเด็นที่เราพูดถึงเรื่องของคนจีนแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนจีนนะเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนนะครับคุณสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับท่านให้สัมภาษณ์กรณีได้เจอกับท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะฮะซึ่งได้มีการพูดคุยกันนะครับท่านบอกว่าถ้าเจอนักท่องเที่ยวจีนทำผิดให้บอกแต่อย่าใช้คำว่าจีนเทาเพราะเขารู้สึกว่าประเทศไทยไม่เป็นมิตรกับเขากับคำว่าจีนเทามันตราหน้าเหมือนกับไปเหยียดเขาทั้งประเทศไปเหมารวมทั้งหมดตราหน้ายกเข่งแบบนี้จริงๆทุกสังคมทุกประเทศมันมีคนดีและคนไม่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเอกอัครราชทูตผมเข้าใจท่านเลยนะฮะแล้วผมก็เห็นใจแล้วผมก็เห็นด้วยกับท่านด้วยนะว่าจริงๆเราไม่ควรจะไปเหมารวมทั้งหมดมันไอ้พวกนี้ถ้าอยู่จีนไม่มีทางรอดเชื่อผมดิไม่มีทางรอดแล้วเขาเอาจริงด้วยนะโทษประหารชีวิตของเขานี่เขาเอาจริงนะล่าสุดก็เพิ่งประหารไปนึกออกเขาประหารกันแบบจริงจังนะถ้าโทษประหารคือประหารนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้มันมีปัญหาที่คนไทยก็ไม่สบายใจกับพฤติกรรมคนชั่วนะครับจากทุกสัญชาตินะครับในกรณีสถานทูตจีนเนี่ยผมว่าท่านก็ไม่สบายใจที่คนจีนถูกพูดแบบเหมารวมเพราะว่าถ้าอย่างนี้นึกถึงทั้งสองฝ่ายใจเขาใจเรานะครับสถานทูตจีนร่วมมือกับประเทศไทยเลยนะครับให้ข้อมูลมาเลยว่าพวกคนจีนนะครับที่มาคลอดลูกเก๋ในประเทศไทยเนี่ยนะครับอย่างที่วิโรจน์บอกเนี่ยแล้วมันเอาลูกมันกลับไปอยู่เมืองจีนไปเรียนหนังสือที่เมืองจีนเนี่ยมันมีกี่คนข้อมูลอย่างเงี้ยทางการจีนก็ต้องมีอยู่แล้วคุณต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันเนี้ยผมเรียกร้องนายกเลยนะนายกทีนคุยกับผู้นำจีนสีจิ้นผิงซึ่งจะไปเจอกันเองอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยนะนายกไทยเนี่ยเอาเรื่องคุยกับประธานาธิบดีสีเลยยังได้ว่าวันนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่มันมีคนจีนมาสวมสัญชาติไทยนะครับนายกมีข้อมูลอยู่แล้วว่ามันสวมกันที่โรงพยาบาลไหนขอความร่วมมือจากรัฐบาลจีนจากสีจิ้นผิงจากสถานทูตจีนว่าตอนนี้เรามีข้อมูลเรื่องแบบนี้อยู่ฝั่งไทยขอข้อมูลจากจีนว่าฝั่งคุณมีข้อมูลตรงไหนตรงกันไหมถ้ามีตรงกันปุ๊บนั่นแหละคือแก๊งจีนปีศาจ ขอข้อมูลแต่ว่าต้องให้ความเป็นธรรมนะ ขอข้อมูลของเด็กประถมที่ไปเรียนที่ประเทศจีนทั้งหมด ที่กลับไปเรียน มาตรวจสอบก่อนแต่ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับคือไม่คือเหมารวมนะต้องมาตรวจสอบว่าเฮ้ยเพราะบางบ้านเขาก็ส่งลูกเขาไปเรียนจริงๆตรงนั้นไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดไม่มีความสัมพันธ์พ่อลูกจริงๆแม่ลูกจริงๆนั้นจัดการเลยครับใช่ซึ่งถ้ามันได้ข้อมูลจากไทยกับจีนประกอบกันเนี่ยมันก็ชัดแล้วว่าใครผิดเคลียร์ได้ทันทีนะครับทางการจีนช่วยไทยได้สถานทูตจีนก็ช่วยไทยได้ว่าเขาพร้อมด้วยนะเขาพร้อมเรื่องการบริหารข้อมูลเขาพร้อมผมว่าเขาพร้อมมากเขาพร้อมที่จะกำจัดไอ้พวกเนี้ยให้การบ้านคุณอนุทินเลยดีกว่าไปเจอสีจิ้นผิงเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปคุยได้ไหมงั้นก่อนที่ท่านไปเจอไม่ต้องแค่เป่าแซกเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปคุยพูดถึงเป่าแซกแล้วเดี๋ยวนะเราจะไปเรื่องของโกงสอบเอาเป่าแซกก่อนแล้วกันจะได้โยงไปโกงสอบนะครับเพราะเขาบอกเป็นรอยร้าวระหว่างพอพานกับนอหนูนะคุณผู้ชมเอาแซกโซโฟนก่อนเอาเปิดอีกนิดนึงได้ไหมเปิดเต็มๆเลยได้ไหมท่านอนุทินนะครับเป่าแซกโซโฟนฟังครับนี่คุณผู้ชมผู้สันทัดกรณีบอกว่านี่คือการทูตเชิงดนตรีหรือ musical diplomacy นะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวิรุฬกูลเดินทางไปที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียในโอกาสการเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการก็ไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียท่านอันวาอิบราฮิมนะครับไฮไลท์ของเมื่อคืนนี้ก็คือการร่วมโทษนะเมื่อวานนี้นะฮะก็คือการร่วมมื้อกลางวันอย่างเป็นทางการระหว่าง2ผู้นำขึ้นเวทีเป่าแซกโซโฟนเพลง My Way ของแฟรงค์ซินาตรานะครับและคนที่ร้องอยู่ด้านล่างก็นี่ฮะท่านอันวาอิบราฮิมนะครับคุณผู้ชมครับตอนจบนะฮะก็มาเป่าเคียงข้างแล้วมีการกอดคอกันชื่นมื่นเลยนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศนะฮะในขณะเดียวกันนะครับอันนี้คือเป็นภาพยืนยันว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณชินวัตรก็มีความเคลื่อนไหวที่คือหาไม่แพ้กันเพราะท่านบินตัดหน้าไปต่างประเทศโดยเดินทางไปพบปะหารือกับประธานาธิบดีอินโดนีเซียพร้อมกับคุณยิ่งลักษณ์และคุณแพทองธารการไปอินโดนีเซียของคุณทักษิณครั้งนี้ไม่ได้ไปแค่พักผ่อนครับเพราะท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษากองทุนความมั่นคงของอินโดนีเซียมาตั้งแต่ปีที่แล้วทางอินโดนีเซียก็เลยต้อนรับอย่างเป็นทางการนะถึงขั้นให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีจัดบ้านพักส่วนตัวรับรองให้เลยทีเดียวคุณผู้ชมแถมยังมีกำหนดการของคุณทักษิณเดินสายยาวแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปมาเลเซียอินโดนีเซียเตรียมไปต่อที่บรูไนสิงคโปร์ปิดท้ายที่ดูไบนะครับหลายคนมองว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนเดินสายคล้ายๆแบบแนะนำตัวของผู้นำประเทศยังไงก็ไม่รู้แหละอาจารย์ธนพรศรียางกูลได้วิเคราะห์เกมนี้ไว้อย่างน่าสนใจก็คือยุทธศาสตร์ใหม่ของคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยที่เน้นการลงมือทำโชว์ศักยภาพและใช้คอนเนคชั่นระดับโลกเพื่อดึงคะแนนนิยมทั้งสองท่านคิดยังไงครับอาจารย์ศิโรจน์ก็ผมว่าอันนี้ก็เป็นสไตล์คุณทักษิณใช่ไหมครับคือคุณทักษิณก็เป็นคนที่แกก็พยายามจะโชว์มาตลอดว่าแกรู้จักคนเยอะนะครับแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความที่คุณทักษิณเนี่ยเป็นตระกูลการเมืองที่ใหญ่สุดในประเทศนี้นะครับต้องยอมรับความจริงตรงนี้ก่อนนะคือคุณจะชอบหรือไม่ชอบคุณทักษิณยังไงก็ตามในบรรดานักการเมืองที่มีในประเทศนี้ตระกูลการเมืองที่อยู่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้มีตระกูลเดียวคือตระกูลชินวัตรนะครับจากปี 44 จนถึงปี 68 ระยะเวลา 24 ปีเนี่ยตระกูลนี้ตระกูลเดียวเป็นนายกของตัวเอง6 คนนะครับแล้วปกครองประเทศไทยในรอบจาก 44 จน 68 เนี่ยเกือบจะ 12 ปีผมว่าผู้นำชาติอื่นก็เห็นนะครับว่าถ้าคุณจะพูดเรื่องการเมืองไทยถ้าตระกูลชินวัตรใหญ่ขนาดนี้เนี่ยครับคุณทักษิณในฐานะเป็นผู้นำตระกูลชินวัตรก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสำคัญโดยปริยายนะครับแล้วก็ผมเห็นคุณอนุทินนะครับกอดรัดฟัดเวียงกับคุณอันวานะครับกอดรัดฟัดเบี่ยงเลยใช่คำว่ากอดรัดฟัดเบี่ยงเลยก็สนิทสนมเนี่ยก็อย่าลืมแล้วกันว่าก่อนหน้านี้คุณอันวาก็เคยตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษานะครับเพราะฉะนั้นคุณอันวาเขาก็เป็นคนที่เล่นการเมืองระหว่างประเทศเป็นอีกแบบหนึงด้วยเหมือนกันในยุคคุณทักษิณในยุคเพื่อไทยเขาก็จะตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาพอวันนี้ทักษิณหลุดนะครับเขาก็ appreciate คุณอนุทินส่วนคุณทักษิณก็ต้องได้ไปอินโดนีเซียแต่ผมว่าวันนี้นะครับเราเห็นแล้วว่าสิ่งที่หลายคนถามว่าเมื่อคุณทักษิณออกจากเรือนจำมาเนี่ยเขาจะขยับอะไรวันนี้คือการขยับและนี่คือขยับแล้วนะและเป็นการขยับที่ผมว่าก็เป็นการส่งสัญญาณว่าเขาต้องการจะสร้างอำนาจต่อรองกับคุณอนุทินและภูมิใจไทยด้วยขณะที่คนไทยมองว่าคุณอนุทินไม่เก่งเรื่องเศรษฐกิจนะครับการลงทุนคุณทักษิณกำลังเล่นบทที่คุณทักษิณเชื่อว่าคุณอนุทินไม่มีก็คือว่า 1. ฉันเก่งเรื่องเศรษฐกิจ 2. ไปประเทศไหนคนก็ต้องการให้ทักษิณไปเป็นที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจให้ประเทศนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในสมัยฮุนเซนก็เคยตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษาหลังจากนั้นปีที่แล้วก็เป็นมหาเทตอนนี้ไปที่อินโดนีเซียนี่ภาพนี้แต่ก็ต้องดูว่าอินโดนีเซียรอบนี้ตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาอีกนานแค่ไหนเพราะส่วนใหญ่จะตั้งประมาณปี2 ปีแล้วหลังจากนั้นก็เกิดอะไรขึ้นเราไม่ทราบคุณวิโรจน์มองภาพนี้นี่คือเอาตรงๆนะอดีตนายกไทย3 คนเลยนะครับนั่งเรียงหน้านายกไทย3 คนแล้วคุณวิโรจน์ถ้าเรามองเกมนี้ยังไงเมื่อกี้อาจารย์ศิโรจน์ก็มองในมุมของการเมืองไปแล้วเนาะถ้าเราวางการเมืองลงสักหน่อยนึงเนาะครับคือมันน่าเศร้านะยังไงว่าแสดงว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีโอกาสไงโอกาสที่จะเติบโตโอกาสในการลงทุนไงเพราะว่าการที่เขาให้คุณทักษิณไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะครับรวมทั้งอาจจะมีคุณยิ่งลักษณ์หรือว่าคุณแพทองธารด้วยเนี่ยเขาก็ต้องประเมินว่ามันมีผลประโยชน์ต่อประเทศเขาถูกปะแน่นอนว่าเขามองออกไหมว่ากรณีนี้อาจจะถูกจุดเป็นประเด็นทางการเมืองหรือไปพ่วงเรื่องความนิยมทางการเมืองให้กับคุณทักษิณและกลุ่มก้อนทางการเมืองคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็มองออกแหละครับใช่ไหมฮะแต่ว่าการที่เขาแต่งตั้งเนี่ยแสดงว่าประเทศเขาต้องได้ประโยชน์ถูกไหมแล้วการที่คุณทักษิณเดินทางไปที่อินโดนีเซียและประเทศอื่นๆก็แสดงว่าอะไรฮะคุณทักษิณน่าจะใช้คอนเน็กชันแล้วก็ใช้พลังของทุนและไอเดียของตัวเองเนี่ยในการทำประโยชน์ให้กับประเทศนั้นได้คำถามคือแล้วประเทศนี้มันหมดโอกาสแล้วเหรอก็ต้องยอมรับนะว่าที่ผ่านมาเนี่ย7-8 ปีเนี่ย
อัตราการเติบโตของ GDP ประเทศเราต้วมเตี้ยมมากนะครับ 2% 3%ในขณะที่ผมอินโดนีเซียก็เศรษฐกิจเขาใหญ่นะครับ GDP เขาใหญ่มากนะครับ คนเขาเป็น100 ล้านคน แล้วก็อัตราการเติบโตก็ดีมากด้วยเอาเวียดนามตอนนี้GDP per capita เรายังชนะอยู่GDP ที่แท้จริงเรายังชนะอยู่ แต่ถ้า GDP ถ้าเทียบกับอำนาจซื้อเขาแซงเราแล้วเขาก็บอกวิโรจน์คุณอย่าไปพูดเรา GDP อีก2ตัวเราก็ยังชนะ อย่าลืมแต่เดิมเราชนะเขา3ตัว นี่เราแพ้1ตัว ตอนนี้เราเริ่มแพ้1ตัวแล้วเราโดนว่า3-0 ตอนนี้ยิงมา 1-3 แล้ว 1-3 แล้วเราต้วมเตี้ยมเหมือนจะเป็นจะตายเขานี่ 2-3 แล้วเขานี่เขาบุกเลยตอนนี้เขาบุกคือผมถามว่าแล้วประเทศเราจะเหลืออะไรในคนที่มีศักยภาพออกนอกประเทศอาชญากรจากต่างชาติเข้ามาในประเทศเราแล้วเหลืออะไรครับเนี่ยผมเชื่อมโยงเลยนะเหลือประวัติศาสตร์ให้จารึก ก็อย่างนั้นน่ะคือแล้วตอนนี้เอาวางคุณทักษิณก่อนก็ได้ ดูข้อมูลเขาเรียกว่า TDI FDI คือต่างชาติมาลงทุนในประเทศเราอันนี้ต้วมเตี้ยมนานแล้วแย่แล้วนานแล้วก็มาลงทุนในอุตสาหกรรมที่ไม่ได้มีซัพพลายเชนแบบที่เราจะเห็นว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยไม่เห็นละก็จะมาลงทุนเป็นโรงประกอบ แล้วก็นำเข้าพาร์ทมาประกอบในประเทศไทยแค่นั้นและหลายครั้งถูกอเมริกาจ้องมองด้วยว่าสวมสิทธิ์เพื่อส่งออกต่อหรือเปล่าโดนภาษีอีกแต่เราพูดถึง TDI คือทุนของไทยไปลงทุนที่ต่างประเทศหมายว่าคนไทยที่มีทุนมีไอเดียไม่ลงทุนในประเทศตัวเองไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยแล้วเราดูใช่ไหมว่าอัตราเงินเดือนเริ่มต้นของวิศวกรเมื่อเทียบกับเงินเฟ้อผมยืนยันนะครับว่าดูแนวโน้มแล้วลดลงในยุคผมเนี่ยทอง 6,000 นะครับผมรายได้รวมต่อเดือน 20,000 นะครับตอนนี้บอกว่าวิโรจน์ตอนนี้วิศวกรใหม่ๆก็ 30,000 แต่ในนี้ทองราคาเท่าไหร่ก๋วยเตี๋ยวยุคผมชามละ15 บาทตอนนี้ชามละ50 บาทคุณได้มากกว่าผม10,000 เดียวทั้งที่ผมเป็นวิศวกรเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยนะเกือบ20 ปีก่อนนะ20 กว่าปีก่อนด้วย27 ปีก่อนน่ะนี่ก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่15 บาทอาจารย์ศิโรจน์ทันกี่บาทฮะก๋วยเตี๋ยวของผมรุ่นผมก็คือ10 บาทแต่จริงๆผมกับคุณวิโรจน์ไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่นะแต่ผมทัน10 บาทน่าจะ10 บาท 15 บาทอะไรประมาณนี้เนาะ10 บาทตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนั้น 20,000 เงินเดือน 20,000ก๋วยเตี๋ยว15 บาทนี่เปรมเลยนะครับเนี่ยเพื่อนผมในยุคนั้นเนี่ยซื้อทองเดือนละบาทนะครับเก็บไว้นะตอนนี้เงินเดือนบอก 30,000 มากกว่าผมแล้วไงแต่อำนาจซื้อมันลดลงแล้วเนี่ยคือมันก็สะท้อนว่าอะไรฮะว่าอุปสงค์ของการจ้างงานทางด้านเทคโนโลยีในประเทศเราจำกัดตัวลงเรื่อยๆโอเคส่วนหนึ่งอาจจะมีการผลิตวิศวกรใหม่ๆเพิ่มขึ้นก็จริงแต่มันก็สะท้อนว่าอะไรฮะมันไม่ได้อุปสงค์ในการจ้างงานทางด้านนวัตกรรมต่างๆในประเทศไทยไงเรายังพูดถึงแหลมฉบังโมเดลเรายังพูดถึงอีสเทิร์นซีบอร์ดในยุคดร.สนออุณากูลนะครับใช่ไหมฮะยุคไทยโชติช่วงชัชวาลที่เอาก๊าซธรรมชาตินะครับขึ้นมาใช้เป็นพลังงานเกิดอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเรายังคิดถึงการย้ายฐานการผลิตจากญี่ปุ่นมาอยู่ในประเทศไทยจากข้อตกลงพลาซ่าแอคคอร์ดแต่อะไรคือ New S Curve จริงๆก็ไม่มีในเมื่อนักลงทุนไทยก็ไปลงทุนต่างประเทศใช่คือผมว่าที่คุณวิโรจน์พูดเนี่ยดีแล้วที่คุณทินพูดเนี่ยดีก็คือว่าวันนี้ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่บริหารนะครับแบบหาเช้ากินค่ำเราไม่มีความทะเยอทะยานว่าเราจะพาประเทศไปในทิศทางไหนอย่างรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครึ่งปีแรกผ่านไปรัฐบาลไม่กล้าประกาศด้วยซ้ำว่าภายใต้รัฐนาวาของท่านเนี่ยจะพาเศรษฐกิจไทยโตกี่เปอร์เซ็นต์ผมเจ็บปวดเรื่องนี้มากนะครับอาจารย์ผมว่าแค่ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะเขาต้องมานั่งไล่แก้ปัญหาทีละปัญหาก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งคิดเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจหรือเปล่าเพราะเหมือนปัญหามันเยอะมากจากใต้พรมมันถูกเปิดออกมาเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยโหใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะแต่ละเรื่องนายกโดยเฉพาะเรื่องคอร์รัปชันรัฐมนตรีมีครม.ต้องหลายคนการแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจใหญ่คุณเอกนิติทำอะไรอยู่ก็รัฐมนตรีที่โลกลืมไงที่ท่านนายกบอกก็ปลดมันให้หมดไอ้พวกรัฐมนตรีที่โลกลืมเนี่ยนะครับพูดตรงๆนะครับเลี้ยงไปก็เสียเข้าสุขถ่วงความเจริญคนไทยทำไมจะต้องเลี้ยงรัฐมนตรีแบบนี้เป็นผู้บริหารประเทศโดยที่เราเห็นหน้าปุ๊บเราไม่คือวันนี้เราเห็นรัฐมนตรีหลายคนเราไม่รู้ซ้ำว่าไอ้คนนี้คือใครชื่อเสียงเรียงนามคืออะไรจำเห็นรัฐมนตรีแล้วรู้แค่ว่าเขานามสกุลอะไรรัฐมนตรีมาจากนามสกุลไม่ใช่มาจากความสามารถนะครับบริหารประเทศก็บริหารไม่ได้ผลงานไม่มีรู้ไหมครับว่าทำไมจัดการทุนเทามันยากยอมรับเลยว่ามันยากเพราะว่ามันมาพัวพันกับธุรกิจปกติแล้ว
หลายคนเขาตั้งสมมติฐานเลยนะว่า ถ้าคุณจะจัดการทุนเทาจริงๆนะและไอ้ทุนเทาเนี่ยมันขนเงินออกนอกประเทศนะหุ้นมันจะตกมหาศาลเลยเพราะตอนนี้มันแทรกซึมมานานแล้ว ธุรกิจต่างๆที่เป็นธุรกิจฟอกเงินเนี่ยมันจะเจ๊งทันทีเราพร้อมที่จะรับกับการผ่าตัดอย่างนี้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันก็ต้องทยอยทำอะ หรือจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ เพราะ ถ้าสมมุติเป็นมะเร็งอ่ะมันก็ต้องทำเคมีบำบัดอะ ใช่ขั้นที่ 3 ระยะที่ 3 ระยะที่ 4 คุณจะเอายังไง คุณจะเคมีบำบัดแล้วคุณจะฉายแสงหรืออะไรยังไง หรือว่าจะไม่ทำอะไรเลย ก็ปล่อยให้แม่งเป็นอย่างนี้เหรอ คือธุรกิจที่โกงภาษีไม่มีกำไร แต่ใช้ในการฟอกเงิน เข้าใจว่ามันก็มีการจ้างคนอะแต่ถ้าเราปล่อยให้มันอยู่มันก็ไม่เกิดผลิตภาพกับประเทศเราถูกไหม ฮะ ผมก็เลยวันนี้ชวนคิดไงหลายคนก็บอกว่าเอ้ยพูดถึงทางแก้ดีกว่า ทางแก้มีครับ ก็คือการจัดการกับธุรกิจสีเทาต่างๆ ซึ่งกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็มีฐานข้อมูลอยู่แล้ว แต่เราต้องแลกนะ เพราะตอนนี้มันแทรกซึมมันเหมือนเชื้อมะเร็งที่มันแทรกซึมมาทุกอวัยวะแล้วอ่ะธุรกิจฟอกเงินที่เป็นเอนเตอร์เทนเมนต์อ่ะถ้าเราจัดการบังคับใช้กฎหมาย มันย้ายเงินของมันหนีออกนอกประเทศไอ้ธุรกิจดังนั้นมันก็ซุดตัวถูกไหมแต่ผมก็ มันต้องดีมันก็ต้องดี คุยกับ ขึ้น คุณ อะ ตีนอ่ะแต่ในระยะยาวมันจะดีขึ้น พวกนี้เขาไม่ได้หวังประโยชน์กับประเทศไทยหรอก ก็เหมือนคีโมเวลาคุณคีโมไปเซลล์มะเร็งมันตาย เซลล์ดีก็ตายไปด้วยนึกออกไหมแต่มันก็ต้องทำอะ แต่มันต้องใช้ยามุ่งเป้า มุ่งเป้า มันต้องทำทีละธุรกิจไง มุ่งเป้า ต้องทำทีละธุรกิจคือทำพร้อมกันศาสตร์มั่วไม่ได้ ผมเล่าให้ฟังบังเอิญว่าอาทิตย์ก่อนได้เจอรัฐมนตรีคนหนึ่งอันนี้โดยบังเอิญ ก็คุยเรื่องให้ยทำไมไม่จัดการเรื่องจีนเทาอะไร ถามว่า หรือพวกเทาๆ ถมว่ อ่ะ พวกเทาๆทั้งหลายเนี่ยนะครับรัชดาห้วยขวาง สุทธิสาร สุขุมวิทกรุงเทพก็มีปัญหาแบบนี้นะครับอิทธิพลของจีนเทามีหมดรัฐมนตรีคนหนึ่งบอกผมแบบนี้ว่าอาจารย์ต่อให้พวกผมอยากจัดการอย่างเด็ดขาดอาจารย์คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา อันนี้รัฐมนตรีคนหนึ่งพูดนะ เกิดอะไรขึ้นฮะ เงินหายจากประเทศเราครึ่งหนึ่งหรือเปล่าอาจารย์ เงิน เขาประเมินกัน เงินต่างๆ ในกทมจะหายไปครึ่งหนึ่งหรือเปล่าวันนี้สมมติเราจัดการจีนเทาอย่างเข้มข้นเนี่ยนะล้างบางธุรกิจสีเทาล้างบางพวกร้านอาหารอาบอบนวดบ่อนยาเสพติด ห้วยขวางเงียบ พูลวิลล่าต่างๆ ในพื้นที่ท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยเนี่ยล้างบางหมดเนี่ยนะเผลอๆเงินหายไปต้องเอาไปเงินประเทศไทยหายไปครึ่งหนึ่งนะแต่ว่าเราก็ต้องกำจัดนะเพราะคนพวกนี้ไว้ใจไม่ได้อยู่ดี คนพวกนี้คือมะเร็งรายที่กัดกินประเทศเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้ถ้าจะต้องเจ็บก็ต้องเจ็บ เพราะถ้าเราไม่ยอมเจ็บวันนี้นะครับในที่สุดคนเหล่านี้จาก 50% ที่เขายึดประเทศผมว่าเขาจะยึดประเทศไทยทั้งประเทศ คือทุกวันนี้เราได้ยินคนไทยพูดถึงเรื่องจีนว่า e-commerce ยังไง ยึดไปแล้ว ใช่คนไทยพูดถึงเรื่องพวกนี้ว่ายังไง เราเรียกประเทศไทยเราว่ากลายเป็นมณฑลไทกัวแล้วใช่ไหมในโซเชียลมีเดียคนไทยเจ็บปวดขนาดนี้ว่าประเทศไทยเป็นมณฑลไทกัวแล้วว่านี่มันคือคำพูดที่มันสะท้อนความเจ็บใจของคนไทยนะว่าทำไมประเทศเราเป็นแบบนี้เราไม่ได้เกลียดคนจีนนะครับคนจีนไม่ใช่เป็นปัญหาเรื่องเชื้อชาติไม่ใช่เรื่องเรสิสแต่เรารังเกียจพฤติกรรมของคนแบบนี้ซึ่งต้องย้ำว่ามันมาจากหลายเชื้อชาติแล้วอำนาจรัฐของบ้านเราเนี่ยมันซื้อได้แล้วมันซื้อได้ทุกระดับ ซื้อได้ตั้งแต่ระดับชาตินะครับยันระดับท้องถิ่นยันเทศบาลยันเทศมนตรีไม่งั้นคุณไม่มีเหตุการณ์ที่ไอโรงงานกำจัดขยะที่พัทยาเนี่ยมันถล่มเข้าหมู่บ้านคนหรอกมันมีดัชนีตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือว่าปกติเนี่ยถ้า GDP การบริโภคขึ้นใช่ไหมครับ GDP ภาคการผลิตก็จะเพิ่มขึ้นด้วยถูกไหมมันหมายความว่าถ้ามีความต้องการในการบริโภคโรงงานในประเทศไทยก็จะผลิตของเพิ่มขึ้นใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับ ตอนนี้ GDP ผลิตลงฮะแต่ในขณะยิ่งถ้าเราอัดเงินเพิ่มการบริโภคปรากฏภาคการผลิตไม่โตครับหมายความว่าไงฮะการหลั่งไหลสินค้าที่คุณภาพต่ำเข้ามาขายและเป็นขยะในประเทศไทยนี่ก็เป็นปัญหาแสดงว่าผู้ประกอบการไทย SME ไทยกำลังจะตายหมดแล้วครับ นี่ไงแล้วเนี่ยขยะเนี่ยขยะที่ไหลเข้ามา แล้วเรายังไม่พูดถึงขยะสารพิษอีกนะที่ส่งเข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นที่ฝังกลบขยะสารพิษซึ่งหลายพื้นที่เนี่ยนะครับก็ไอ้พวกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันขายชาติให้กับไอ้พวกสีเทาต่างชาติไงกาญจนบุรีสระบุรีพื้นที่ภาคตะวันออกมีหมดนะครับที่องค์กรปกครองท้องถิ่นชั่วๆเนี่ยขายแผ่นดินไทยให้ต่างชาติชั่วๆเนี่ยซื้อประเทศไทยเป็นโรงงานกำจัดขยะแล้วฝังกลบโรงงานสารพิษแล้วไม่มีใครทำอะไรโรงขยะโรงเหล็กโรงเหล็กเนี่ยนะฮะคือเตาแบบเก่าประเทศจีนเขายกเลิกเพราะสร้างมลพิษแต่ปรากฏว่ามาโผล่ที่ไทยเรามีการอัปเดตมาตรฐานมอก.ซึ่งผมอยากจะรู้นักว่าใครอัปเดตปรากฏว่าอัปเดตเขามีแต่ต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมคำนึงถึงปัญหาสุขภาพมากขึ้นปรากฏไปอัปเดตมอก.เพื่อเปิดรับเตา
EF ซึ่งประเทศจีนไม่เอาแล้ว ให้ย้ายฐานการผลิตมาอยู่ที่ประเทศไทย แล้วทำได้เพราะอะไรล่ะครับ เนี่ยก็เป็นปัญหา คุณผู้ชมตอบหน่อยทำได้เพราะอะไรล่ะครับ เนี่ย สิ่งต่างๆที่อาจารย์แล้วคุณวิโรจน์พูดมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกธุรกิจเทาต่างๆ ที่มันเข้ามาไม่ว่าสัญชาติอะไรก็แล้ว แต่ที่เรียกว่าเทาทั้งหมดมันเข้ามาได้ไงครับ มันอยู่ได้ไงครับ มันทำได้ไงครับ ก็เพราะว่ามันมีไทยดำไงครับผมไม่เรียกไทยเทาผมเรียกไทยดำเลยแล้วกันที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ไงครับ เพราะฉะนั้นที่อาจารย์ศิโรจน์บอกว่ามีรัฐมนตรีคนหนึ่งบอกว่าถ้าสมมติเราเกิดจัดการพวกเทาๆทั้งหมดเนี่ยเผลอๆเงินหายออกจากประเทศไปครึ่งนึงเนี่ยแต่ในเวลาเดียวกันไอ้เงินตรงนี้มันหายไปครึ่งหนึ่งก็อาจจะจริงแต่มันก็เป็นครึ่งหนึ่งที่มันหายไปแล้วเปิดโอกาสให้กับคนไทยกันเองหรือคนที่สุจริตเองทำธุรกิจไงครับถูกต้องไหมฮะมันก็ต้องช่วยกันไปนะครับถูกต้องไหมฮะไอ้ธุรกิจนี้เคยเป็นคนที่แบ็กอัพเป็นต่างชาติมาเทาถ้าไม่อยู่ปุ๊บคนไทยคุณก็ทำสิครับ ใช่มันเหยียบหัวคนไทยอยู่ คุณ ไง คนไทยคุณก็ทำสิครับใช่ไหมฮะเพราะนักท่องเที่ยวที่มานักท่องเที่ยวต่างชาติเขาไม่ได้รู้หรอกไอ้เจ้าของนี่คนจีนคนไทยคนอินเดียไม่รู้หรอกเขาก็มาเที่ยวเขาก็มากิน แต่เจ้าของที่แท้จริงคือใครก็คือคนไทยในอนาคตไงถ้าสมมุติเกิดเราทำได้จริงๆใช่ไหมฮะใช่มันก็ยังทำต่อไปได้ คือเราต้องคิดว่าเหมือนสมัยก่อนครับที่เราดูดญี่ปุ่นมาลงทุนในประเทศเราใช่ไหมครับมันเกิดซัพพลายเชนมันเกิดคนไทยตั้งโรงงานทำพาร์ทรถยนต์ขายกับโรงงานประกอบเห็นไหมฮะมันเกิดผู้ประกอบการไทยใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดระบบแบบนี้ผมว่าเรามาทบทวนเถอะมาตั้งโรงงานในประเทศไทยเพื่อจะสวมสิทธิ์ Made in Thailand แล้วก็สวมรอยไปส่งขายต่างประเทศสุดท้ายเราก็ไปเป็นปฏิปักษ์กับประเทศมหาอำนาจประเทศในฝั่งยุโรปประเทศทางฝั่งตะวันตกอีกการจ้างงานไทยก็ไม่เกิดเพราะว่าเขาก็นำเข้าพาร์ทต่างๆมาแค่เป็นโรงงานประกอบอ่ะสุดท้ายเงินมันอยู่ในประเทศแต่มันไม่งอกเงยให้กับคนไทยอ่ะใช่ แล้วเรามีสกิลเพิ่มไหมไม่มีเราเกิดธุรกิจระหว่างทางไหมไม่มีเกิดซัพพลายเชนไหนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นคนไทยไหมไม่มีมันใช้เราเป็นลูกจ้างอย่างเดียวแล้วเป็นลูกจ้างที่แบบเป็นลูกจ้างชั้นล่างสุดธุรกิจของต่างชาติพวกนี้คนระดับผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารตัวท็อปหรือตัวรองก็คือคนชาติเดียวกับไอ้พวกเทาทั้งนั้นถ้าเป็นธุรกิจท่องเที่ยวคนไทยก็เป็นหมอนวดนะครับเด็กเชียร์แขกเด็กเสิร์ฟทำครัวได้เป็นอยู่แค่นี้มันให้เป็นมากกว่านี้หรอกโรงแรมก็เหมือนกันคุณก็เป็นฟรอนต์แมนเป็นเบลบอยไปเจ้าของก็นอมินี49%ก็นอมินีไม่ใช่ของจริงหลังจากนี้จะไม่ใช่นอมินีแล้วนะต่อจากนี้ไปอีก7 ปีอีก7 ปีข้างหน้านี่จะเป็นลูกเขามาแล้วนะถือสัญชาติไทยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้จากเรื่องนี้เดี๋ยวผมอยากจะให้ทั้งสองท่านพูดถึงพอพานนอนหนูนิดเดียวนะอาจจะไม่ได้จบที่อธิบดี2 คนหรือเปล่าคดีโกงสอบนะคุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่ไปตรงนั้นคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะผมขออนุญาตมอบสินค้าให้ก่อนนะครับได้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเวเตอร์ฟาร์มของมีคุณภาพครับนี่ของคุณภาพนะฮะมี3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นอูมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเวเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเวเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินจากเวเตอร์ฟาร์มานะครับนี่คือบริษัทไทยใช่ไหมต่อกันที่นี่ฮะอ้วยอันโอสถนะครับอันนี้ครับยาดมสมุนไพรตามมังกรทองนะครับมอบให้ท่านละ1 แพ็คนี่ของคนไทยเหมือนกันนะฮะคนไทยเชื้อสายจีนเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับอ้วยซันอันเฉินนะฮะอ้วยอันโอสถแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถอ้วยซันอันเฉินขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถนะครับของคนไทยอันนี้ก็ของคนไทยเช่นเดียวกันนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสของดีนะฮะน้ำปลาที่ทุกบ้านต้องมีทุกร้านต้องมีผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูนะฮะเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับที่ช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวแบบแพ็คและยกลังนะฮะแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่นะฮะอาหารแมวสักหน่อยนะใครที่เป็นทาสแมวนะครับเพราะการเลือกอาหารแมวสักมื้อไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับวันนี้ขอแนะนำอาหารแมวเหมียวเหมียวครับอาหารแมวเหมียวเหมียวอีก1 ตัวช่วยสำหรับคนรักแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์นะครับสารอาหารครบถ้วนและสมดุลนะฮะถูกใจเหมียวให้ทุกมื้อของน้องแมว
เป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้นะครับหาซื้อได้ที่ร้านเพชช็อปและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับเมียวเมียวขอบคุณมากๆนะครับเมียวเมียวครับต่อกันที่ห้องน้ำที่ดีคุณผู้ชมครับสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับแอปยูเรโนนะครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายนะครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำของท่านโดยแอปยูเรโนหาซื้อแล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com thailandpostmart.com นะครับร้านไทยดิเทอร์เจนต์นะครับไทยดิเทอร์เจนต์ช็อปนะครับและนี่ขอมอบแอปแบบแผ่นชีตให้กับทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณมากครับของดีครับ ขอบคุณครับ เย่ และวันนี้ครับนี่ทุกคอมเมนต์ที่ท่านคอมเมนต์เข้ามานะฮะแขกรับเชิญของผมอ่านเลยนะครับเพราะเราสดๆเลยนะฮะนี่คือจอเสริมสุดล้ำครับ Brain Tech Tri Screen เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับสามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันเลยนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อแบบง่ายสุดๆแสนง่ายเลยนะครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีและน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook ที่ Facebook นะฮะ Tero Digital Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับขอบคุณมากๆครับ Brain Tech Tri Screen ครับขอบคุณมากๆครับต่อกันสั้นๆนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมเรื่องของการสอบโกงสอบกันนิดนึงนะครับมหากาพย์ทุจริตการสอบข้าราชการท้องถิ่นนะฮะนี่ลุกลามไปจนถึงอาจจะเป็นรอยร้าวของการเมืองหรือเปล่าระหว่างผู้ใหญ่ตัวย่ออักษรพอพานแล้วก็นอหนูนะครับคุณผู้ชมเรื่องนี้ปปชตรวจสอบผู้ต้องสงสัยอย่างที่ผมเรียนไปนะฮะ 6,014 คนโดยกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่มที่เอาเงินไปจ่ายเพื่อที่จะให้ตัวเองสอบผ่านนะครับคุณผู้ชมนี่คือกลุ่มใหญ่สุดเลยนะ 5,000 กว่าคนนะครับแต่เมื่อเช้านี้นะฮะพี่ดนัยขออนุญาตนะครับพี่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะฮะพี่หมาแก่พร้อมกับพี่แมวสาวนะครับพี่อมรรัตน์เนี่ยเปิดประเด็นในเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand บอกว่าตอนนี้คนวงในเขากระซิบกันให้แซดว่ามหากาพย์การโกงสอบบรรจุข้าราชการส่วนท้องถิ่นกำลังกลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างใจโอ้โหช่องว่างระหว่างใจของแกนนำระดับบิ๊กๆของพรรคการเมืองใหญ่ครับก็เลยสะเทือนไปถึงขุนพลภาคใต้ตัวย่อพอพานเอาเป็นตรงๆแหละเขาก็พูดแหละชื่อว่าคือคุณพิพัฒน์รัชกิจประการลามไปถึงช่องว่างระหว่างใจกับนอหนูในณที่นี้เอาตรงๆพี่ดนัยก็พูดแล้วหมายถึงคุณเนวินเรื่องนี้ทำมาภาพลักษณ์ของรัฐบาลที่เพิ่งเข้ามาทำงานแค่3 เดือนเขาทำงานแค่3 เดือนเองเหรอฮะ3 เดือนเองเหรอนึกว่าอยู่มา3 ปีมันเป็นเรื่องราวต่างๆนึกว่า3 ปีแต่กลายเป็นว่าการทำงาน3 เดือนเนี่ยถูกวิจารณ์อย่างหนักจนดูบอบช้ำราวกับบริหารมาถึง3 ปีอย่างที่คุณอาจารย์ศิโรจน์พูดนะครับประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้เดือดจนถึงขั้นสุดขีดก็คือการประกาศลาออกฟ้าผ่าของสจ.รักหรือคุณรัชพงษ์ชูแก้วซึ่งเป็นเลขานุการและเป็นมือขวาคนสนิท right hand man ของคุณพิพัฒน์เลยนะครับสาเหตุเพราะว่าเจ้าตัวถูกคอรหาต้องบอกอย่างนี้นะถูกคอรหาก่อนนะฮะและตั้งคำถามอย่างหนักว่าอาจจะมีส่วนพัวพันกับขบวนการนายหน้าโกงสอบในพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองท่านมองรอยร้าวนี้อย่างไรเอาไงอาจารย์ศิโรจน์ก่อนไหมคุณวิโรจน์คุณวิโรจน์ก่อนไหมเอาคุณวิโรจน์ก่อนก็ได้คืออย่างนี้ฮะผมพูดมาหลายรายการแล้วครับว่าตอนนี้คุณพูดกันตรงๆก็นะครับคุณอนุทินเนี่ยเป็นคนที่อาจจะไม่มีสสในมือนะแต่คุณพิพัฒน์เป็นคนที่มีสสในมือนะโอเคสสในมือทั้งหมดที่เราเห็นว่าเป็นอยู่ในอันเดอร์คุณอนุทินจริงๆแล้วอันเดอร์คุณเนวินนะครับคือตราบใดก็ตามที่คุณอนุทินเลิฟคุณเนวินสสเหล่านั้นก็จะเลิฟคุณอนุทินแต่คุณพิพัฒน์จะแตกต่างไปเหมือนกับเจ้าเมืองประเทศสลาดซึ่งเขามีสสในมือของเขาเองถูกไหมแล้วคราวนี้ครับคือสิ่งที่ผมกังวลก็คือว่าสมมุติถ้าจริงนะแต่ละคนเนี่ยอยากสร้างอาณาจักรคราวนี้สร้างอาณาจักรทำไงฮะก็ต้องสร้างผ่านท้องถิ่นถูกไหมก็ต้องวางคนของตัวเองในเป็นนายกอบตนายกเทศมนตรีนั่นโน้นนี้คราวนี้ถ้าเกิดมันแบ่งกันลงตัวมันก็โอเคก็จบแต่ในบางครั้งคนของปราสาทสายฟ้าก็อยากเป็นคนของคุณพิพัฒน์พอพานก็อยากเป็นทำยังไงฮะ
รอยร้าวมันก็จะเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยนะครับคู่หูคู่หาที่เคยดีมาโดยตลอดเนี่ยแตกกันเพราะอะไรฮะผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งนั้นริ้วล้อทั้งนั้น และริ้วล้อแตกกันเพราะอะไรอยากเป็นด้วยกันทั้งคู่ แต่ตำแหน่งมันมีไม่เพียงพอต่อการจ่ายแจกใช่ไหมฮะแล้วท้องถิ่นนี่สุดยอดทำไมต้องแย่งกันหนักรู้ไหมหนึ่งหน้าข่าวก็ไม่ค่อยมีปลอดภัยจากการตรวจสอบ มีการยุบสภาไหมก็ไม่มีเป็นทั้งที4 ปีแน่นอนถูกไหมแล้วคราวนี้ถามว่าต้องกลัวปปชอีกไหมตอนนี้อาจจะไม่ต้องกลัว ถ้าเราเชื่อว่าถ้าเชื่อว่าปปชเนี่ยก็สีน้ำเงินถูกไหมเพราะมาจากสวสีน้ำเงินถ้าเราเชื่อสมการนี้นะเขาก็ไม่ต้องกลัวนี่โอ้โหหวานคอแรงเลย ก็ชิงกันถูกไหมและเนี่ยยังที่ต้องจับตาดูนะในเดือนตุลานะช่วงโยกย้ายตำแหน่งสำคัญของข้าราชการนะตอนนี้นี่ผมว่าประเทศเราเนี่ยเป็นเมืองที่นักวิ่งยิ่งกว่าโตเกียวมาราธอนตอนนี้ก็วิ่งกันใหญ่เนี่ยตอนนี้วิ่งกันใหญ่เลยอาจารย์ศิโรจน์ความคิดเห็นประเด็นนี้หน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวอาจารย์ศิโรจน์ต้องไปภารกิจต่อเอาแบบขอครีมคืออย่างนี้เอาแบบเมนคอร์สเมนคอร์สสั้นๆง่ายๆนะครับข้อมูลเรื่องทุจริตโกงสอบเนี่ยมันแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งคือว่ามันเกิดเรื่องที่ภาคใต้เยอะมากไงแล้วตัวละครที่โดนออกหมายจับเนี่ยมันเป็นคนในพื้นที่ภาคใต้มากเกินไปนะอย่างวันนี้เราก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าพอไปตรวจการโกงสอบในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยประเทศไทยมีอยู่10 ศูนย์สอบนะครับใน10 ศูนย์สอบเนี่ยศูนย์สอบที่โกงมากที่สุดเนี่ยคือพื้นที่ภาคใต้นะครับศูนย์สอบที่โกงมากที่สุดเนี่ยคือที่ภาคใต้คือที่สงขลากับที่นครสงขลาเนี่ยนะครับตรวจ628 รายคุณวิโรจน์คุณทินคิดว่าจับความผิดปกติได้ได้กี่รายจาก628 477 74% 2 ใน 3เฉลี่ย1 ใน 3นะใช่แต่พื้นที่นี้2 ใน 3ใช่คือนั่งใน3เพราะฉะนั้นคนไอ้การโกงการสอบท้องถิ่นเนี่ยมันเกิดมากในพื้นที่ภาคใต้เป็นพิเศษแปลว่าคนที่ใหญ่เป็นลาสบอสของการโกงสอบท้องถิ่นเนี่ยต้องเป็นคนใหญ่คนโตในภาคใต้ต้องเป็นคนที่สามารถคุมข้าราชการที่จัดการสอบได้คุมข้าราชการท้องถิ่นได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันจะมีข่าวลือนะครับว่าคุณพิพัฒน์หรือใครก็ตามในภูมิใจไทยที่เป็นคนสำคัญในภาคใต้เนี่ยต้องรับผิดชอบเนี่ยผมไม่แปลกใจเลยอย่าลืมว่ารัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับท่านมีญาติพี่น้องท่านที่ถูกกล่าวหาในเรื่องต่างๆโผล่ขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นผมไม่รู้พอผ่านคือคุณพิพัฒน์หรือคือใครหรืออาจจะเป็นชื่อเล่นของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็ได้แต่ว่าวันนี้แผลเรื่องการโกงข้อสอบเนี่ยที่ภาคใต้เนี่ยมันชัดที่สุดมันประเจิดแล้วมันตะกรามที่สุดจนมันต้องสงสัยแล้วว่า last boss มันต้องเป็นคนใหญ่คนโตในภาคใต้แล้วในฝั่งนักการเมืองคนใหญ่คนโตที่สุดในภาคใต้คือใครอันนี้ผมเล่าตามที่พี่ดนัยเขาเล่ามาในรายการนะผมก็เลยจะมาถามทั้ง2 ท่านผมก็ไม่กล้ายืนยันว่าตกลงพอพานคือใครนอนหนูคือใครนะครับแต่ที่แน่ๆมีคนที่ลาออกจริงๆก็คือมือขวาของคุณพิพัฒน์ใช่เพราะฉะนั้นก็คาดหวังว่าคุณอนุทินจะจัดการเคลียร์เรื่องนี้แล้วกันนะครับว่าถ้าลากไปยังคนที่เป็นคนในระดับรัฐมนตรีได้ก็ต้องจัดการเพราะว่าถ้าจัดการไม่ได้เนี่ยคนที่จะเสียหายคือคุณอนุทินเองงั้นนิดเดียวอาจารย์สั้นๆก่อนที่อาจารย์จะ move ตรงนี้ไปการลาออกของคนที่สนิทชิดเชื้อคุณพิพัฒน์สจ.รักเนี่ยออกไปเนี่ยอาจารย์มองมุมนี้ยังไงผมว่าคนก็ยิ่งสงสัยมากขึ้นใช่ไหมครับว่าอยู่ดีทำไมคนสนิทจะต้องลาออกล่ะแล้วพอลาออกปุ๊บนะครับคุณพิพัฒน์ก็ไม่ยอมชี้แจงต้นสายปลายเหตุที่ลาออกและตัวคนที่ลาออกก็ไม่ชี้แจงต้นสายปลายเหตุยิ่งกว่านั้นคุณพิพัฒน์บอกว่าถึงเขาลาออกจะเก็บตำแหน่งรอเขาต่ออีกคือคุณทำอะไรกันนะวันนี้มันมีคำถามความคลางการใจที่ต้องมีคนชี้แจงแล้วไม่มีใครชี้แจงนะครับรอดูกันต่อไปคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปเจาะลึกทั่วไทยพี่ดนัยเขาพูดออกมาแล้วผมก็พูดไปแล้วนะฮะว่าพอพานพี่ดนัยเขาพูดว่าเป็นคุณพิพัฒน์ครับนะฮะนอนหนูก็คือคุณเนวินนะสุดท้ายสุดจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอันนี้คือผมไม่ได้ยืนยันแต่ผมกำลังเล่าในสิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดทั่วไทยอาจารย์ศิโรจน์ต้องมูฟก่อนเดี๋ยวคุณวิโรจน์อยู่กับผมอีกนิดนึงเดี๋ยวเราคุยกันต่อขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวเอาเก็บของให้อาจารย์อาจารย์ต้องไปธุระต่อนะครับแต่ว่าเรื่องราวนี้มันกระทบกระเทือนจิตใจประชาชนมากนะครับโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่ภาคใต้คือคนภาคใต้ถ้ารู้ดีนะเขาเป็นคนที่พยายามทำงานกรีดยางนะครับแล้วส่งเสียลูกเรียนหนังสือนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้ลูกเนี่ยสอบข้าราชการเป็นข้าราชการฝ่ายปกครองนะครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาถูกโกงอย่างเงี้ยคำถามคือเขาจะทุ่มเทไปเพื่ออะไรเขาจะทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจส่งลูกเขาเรียนหนังสือลูกเขาจะพยายามไปเพื่ออะไรถ้าสุดท้ายแล้วมันมีขบวนการที่มันเอาเปรียบกันอย่างเนี้ยคือเรื่องนี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นประเด็นที่สั่นคลอนมากๆนะเพราะว่ามันเป็นการทำลายความหวังของคนที่เขาตั้งใจดีและอยากจะมาร่วมพัฒนาประเทศแล้วเขาบางคนพ่อแม่เขาสูญเสียความสุข1 generation นะคือทำงานมาเท่าไหร่
เก็บตังค์ให้ลูกเรียนทำงานเท่าไหร่เก็บตังค์ให้ลูกเรียน เพื่อหวังให้ลูกเนี่ยนะครับสอบข้าราชการได้แล้วเจอปาดหน้าเค้กแบบเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้กระทบกระเทือนต่อฐานความนิยมของพรรคภูมิใจถ้าจริงอย่างนี้นะอย่างมากในพื้นที่ภาคใต้ครับและอีกประเด็นหนึ่งที่คุณวิโรจน์พูดเมื่อสักครู่นี้นะคุณผู้ชมครับถ้าเราเชื่อว่าเรื่องของสวเป็นจริงว่าเป็นสีน้ำเงินจริงถ้าเราเชื่ออย่างนั้นถ้ามันเป็นจริงนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งกกตอะไรก็แล้วแต่มันเป็นจริงนะฮะคุณผู้ชมครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกประเด็นนี้มาพูดต่อเนื่องจากว่ามันมีบรรยากาศระหว่างการพิจารณากระทู้ถามสดด้วยวาจาเป็นการเปิดศึกซักฟอกของคุณไอติมพฤทธิ์วัชรศิลป์นะครับผู้ชมสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนเนี่ยที่ตั้งคำถามยิงตรงไปถึงท่านพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์ซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเกี่ยวกับคดีพิเศษหมายเลข 24/2568 หรือคดีหัวสวซึ่งคุณพฤทธิ์ขอเรียกว่าเป็นคดีโกงสวคุณพฤทธิ์เขาเรียกอย่างนี้นะซึ่งเป็นคดีที่มันคาราคาซังมามันจะ2 ปีแล้วมั้งใช่ไหมจะ2 ปีแล้วนะครับประเด็นหลักที่คุณไอติมตั้งคำถามถึงก็คือความขัดแย้งของข้อมูลโดยระบุว่ากกตเคยพบว่าผู้เข้าข่ายต้องสงสัยในคดีนี้229 คนแต่ทาง DSI กลับมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพียง8 คนเท่านั้นคุณพฤทธิ์จึงทวงถามถึงเส้นทางการเงินขบวนการจัดตั้งและรายชื่อว่ามีสสหรือรัฐมนตรีกี่คนที่เข้าไปเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่กับกระบวนการนี้คุณผู้ชมครับไปฟังเสียงคุณไอติมหน่อยครับที่เรามักจะเรียกกันว่าคดีหัวสวความจริงแล้วผมคิดว่าคำที่เหมาะกว่าคำว่าหัวสวคือคำว่าโกงสวครับท่านประธานคำถามรอบแรกของผมครับความจริงเรียบง่ายมากครับอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีชี้แจงให้เกิดความชัดเจนกับสภาแห่งนี้ครับเกี่ยวกับรายละเอียดของคดีโกงสวอยากจะทราบครับว่าในกระบวนการโกงสวเนี่ยท่านบริครับผมขออนุญาตนิดเดียวตามข้อบังคับที่147เนี่ยมันจะผิดข้อบังคับก็ช่วยกรุณาเว้นคำที่ท่านใช้คำกล่าวหาที่มันเกินคำไหนนะครับท่านประธานท่านบอกว่าโกงเนี่ยฮะมันเป็นข้อกล่าวหาครับแล้วข้อกล่าวหาแต่ว่าในข้อบังคับเขาบอกว่าประชดเสียดสีนี่ไม่ได้ประชดนะครับท่านประธานแต่ว่าจะพยายามให้อยู่ภายใต้ข้อบังคับก็ให้อยู่ในข้อบังคับกันแล้วกันนะครับเพราะเรากำลังถามเรื่องนี้ในเชิงสร้างสรรค์นะครับเชิญครับอยากจะสอบถามว่าขบวนการที่ถูกกล่าวหาว่ามีการโกงกันเนี่ยเขากล่าวหาว่าโกงกันอย่างไรนะครับแล้วผมอยากจะทราบเช่นกันครับว่าในบรรดาผู้ถูกกล่าวหา229 คนนั้นมีกี่คนครับที่เป็นสมาชิกในสภาแห่งนี้มีกี่คนที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีท่านเอ่ยชื่อชัดๆก็ได้นะครับจะได้ไม่เป็นรัฐมนตรีโลกลืมเหมือนที่ท่านนายกกังวลแล้วผมก็หวังนะครับว่าท่านจะไม่ใช้ข้ออ้างว่าเรื่องนี้อยู่ในกระบวนการอยู่ในสำนวนดังนั้นไม่สามารถชี้แจงรายละเอียดได้ดังนั้นผมก็หวังครับวันนี้ในคดีที่ความจริงDSIสืบสวนสอบสวนมายาวนานกว่าและมีการแจ้งข้อกล่าวหาบางคนไปแล้วท่านจะตอบให้ได้ชัดเจนเท่ากับที่ท่านตอบเพื่อสมาชิกของผมเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับคดีพิเศษอีกคดีหนึ่งครับท่านประธานคุณผู้ชมครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านพลตำรวจโทรุตพลนะท่านก็ชี้แจงว่าคดีนี้รับเป็นคดีพิเศษฐานฟอกเงินและอ้างยี่ใช่ไหมครับมีการสอบปากคำพยานเนี่ยไปแล้วประมาณ753 ปากและแจ้งข้อหาผู้ต้องหา8 คนจริงแต่ปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายละเอียดเชิงลึกในสำนวนโดยอ้างข้อบังคับการประชุมสภาข้อ151 วรรค 3นะครับที่ให้สิทธิรัฐมนตรีไม่ตอบคำถามหากเห็นว่ากระทบรูปคดีหรือยังไม่ควรเปิดเผยพร้อมกับตำหนิคุณพฤทธิ์คุณไอติมเนี่ยกลางสภาบอกว่าสมาธิสั้นถึงได้อ่านข้อบังคับไม่ครบทุกวรรคไปฟังเสียงช่วงนี้ครับท่านไม่ผิดหรอกครับท่านไม่ผิดหรอกว่าผมจะตอบไม่ได้นะครับช่วงเย็นวันที่2ท่านพูดว่านะครับท่านก็อ้างตามข้อบังคับการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี62นะครับมาตรา151แต่มาตรานี้มันมี3 วรรคนะครับท่านสมาธิสั้นหรือเปล่าทำไมท่านพูดไม่หมดทำไมท่านไม่พูดวรรคที่3ด้วยนะครับวรรคที่3นะครับนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีย่อมมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบกระทู้ถามโทษครับท่านรัฐมนตรีผมขอประท้วงท่านรัฐมนตรีตามข้อ69ครับเสียดสีครับแล้วก็นอกประเด็นด้วยคุณประธานกระทู้ถามครับตอบคำถามที่ท่านสสถามเลยครับผมวินิจฉัยประเด็นนั้นขอร้องรัฐมนตรีไม่ต้องพูดเรื่องสมาธิสั้นแต่ว่าอยู่ในประเด็นอยู่ครับเชิญต่อครับคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้ฮะคุณไอติมสวนกลับท่านรัฐมนตรีเลยนะฮะคุณวิโรจน์นิดนึงขออธิบายเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เข้าใจคือคุณไอติมสวนกลับบอกว่านี่คือสภาวะ2 มาตรฐาน
เพราะว่าเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนรัฐมนตรีท่านเดียวกันนะครับนำสไลด์กลางแผงผังและเอ่ยชื่อนักการเมืองในคดีพิเศษอีกคดีหนึ่งมาเปิดเผยกลางสภาได้อย่างละเอียดเอาพูดตรงๆก็คือคดีของคุณพาวุฒิใช่ไหมครับของพรรคประชาชนทั้งที่คดีนั้นยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครด้วยซ้ำนะฮะคุณผู้ชมทางรัฐมนตรีก็พยายามอธิบายแย้งนะฮะท่านรัฐมนตรีบอกว่าคดีก่อนหน้านี้ที่ต้องเปิดเผยรายละเอียดเป็นเพราะสื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวพาดพิงไปแล้วจึงต้องออกมาชี้แจงทำความเข้าใจในช่วงท้ายคุณพริตก็ตั้งข้อสังเกตอย่างดุเดือดบอกว่า DSI กำลังใส่เกียร์ว่างเพื่อรอสัญญาณว่ากกต.จะมีมติเป่าคดีทิ้งในช่วงต้นเดือนกันยายนใช่หรือไม่ซึ่งสังคมย่อมเกิดข้อกังขาอย่างหนักนะฮะเพราะกรรมการกกต. 4 ใน 7 คน4 ใน 7 คนก็ได้รับการรับรองให้ดำรงตำแหน่งมาจากสวชุดที่กำลังถูกตรวจสอบอยู่ใช่หรือไม่อันนี้สรุปคร่าวๆนะครับบรรยากาศประชุมดุเดือดฮะมีสสหลายท่านเปิดไมค์ประท้วงและตอบโต้กันวุ่นวายคุณวิโรจน์เอาตรงนี้เลยบรรยากาศในสภาที่คุณไอติมเขางัดหลักฐานมาแฉขนาดนี้ท่านรัฐมนตรีก็ตอบกลับบอกว่าเฮ้ยสภามีข้อบังคับนะ151 วรรค 3เนี่ยอันนี้มันเป็นโล่ป้องกันให้รัฐมนตรีไม่ต้องตอบเพราะว่ากลัวที่จะไปกระทบรูปคดีใช่หรือไม่คุณคิดยังไงครับคืออย่างนี้ฮะประเด็นเนี้ยมันอาจจะไม่มีการตั้งกระทู้ใดๆเลยก็ได้ครับถ้าความคืบหน้าของคดีเนี่ยมันสมศักดิ์ศรีที่เป็นคดีพิเศษนะตั้งคำถามก่อนครับแต่เดิมมันมีภาพวิดีโอมีคลิปใช่ไหมครับมีการคำนวณโดยระบบวิทยาศาสตร์ว่าเฮ้ยมันเหมือนกับมีการหัวมีการล็อกเป้าให้เลือกไปที่คนใดคนหนึ่งมันมีการทำแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ด้วยนะครับเนี่ยแล้วคำถามคือหลักฐานมันชัดขนาดเนี้ยทำไมมันไม่เร็วอะฮะมันไม่เดินคดีเร็วอย่างได้สัดส่วนล่ะครับหรืออย่างน้อยๆบอกว่าถ้ามันจะช้ามีกำหนดการไหมครับวันนี้มันกลายเป็นว่าช้าโดยที่ไม่มีกำหนดไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะเสร็จจากผู้ต้องหานะครับ200 กว่าคนตอนนี้เหลืออยู่แค่8 คนอย่างเนี้ยคือผมต้องถามทางท่านรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปว่าท่านเอาจิตวิญญาณของมนุษย์1 คนสวมความเป็นประชาชนอ่ะคิดว่าเนี่ยมันเป็นคดีพิเศษหรือคำว่าพิเศษเนี่ยคือสิทธิพิเศษเป็นคดีสิทธิพิเศษหรือคดีพิเศษวันเนี้ยแล้วผมยืนยันนะผมว่ากรณีที่คุณผลิตเนี่ยเขาถามเนี่ยในเรื่องของรายละเอียดชื่อเนี่ยเขารู้อยู่แล้วครับผมทำงานกับคุณผลิตเขารู้อยู่แล้วว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยจะไม่บอกหรอกก็คือเพื่อให้ท่านรัฐมนตรีท่านเปลื้องผ้าออกมาถึงความ2 มาตรฐานไงขณะที่คราวก่อนเปิดเผยผู้ต้องสงสัยยังไม่ได้ผู้ต้องหาด้วยนะยังไม่มีหมายไม่มีเลยตอนนั้นยังไม่มีเปิดหมดเลยแต่อันเนี้ยคือนานแล้วด้วยนะนานแล้วด้วยนะมีผลสอบจากกกตมีหลักฐานต่างๆแล้วด้วยนะฮะปรากฏว่าอะไรฮะบอกว่าแล้วท่านตอบแบบตลกมากเพราะสื่อมวลชนโทษสื่อมวลชนอีกแล้วตกลงท่านทำงานตามสื่อมวลชนเหรอฮะ ข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงคืออย่างนี้ผมถามว่าท่านไม่เห็นความผิดปกติอ่ะว่านี่มันท่านรับไว้เป็นคดีสิทธิพิเศษแล้วตอนนี้โบทีมงานถกไม่เถียงเรายังไม่ละความพยายามในการเรียนเชิญคนจากฝั่งรัฐบาลมาออกรายการนะครับแล้วก็ท่านรุตพลก็จริงๆคือให้ความเป็นธรรมกับท่านผมก็อยากจะถามในหลายๆประเด็นที่ท่านดูแลรับผิดชอบอยู่หรือเกี่ยวข้องกับท่านรบกวนหน่อยถ้าเป็นไปได้สัปดาห์หน้าถ้าท่านจะให้เกียรติรายการท่านรุตพลอันนี้คือถ้าท่านอยากมาคนเดียวได้เลยนะไม่มีปัญหาอยากพูดคุยกันไม่ใช่นะฮะอยากจะให้ท่านได้มีโอกาสได้อธิบายในมุมของท่านบ้างว่าแต่ละคดีต่างๆมันเป็นยังไงมันก็จะเป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์กับตัวท่านเป็นประโยชน์กับรัฐบาลด้วยนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับอยากจะเป็นอย่างนั้นนะเรายังไม่ละความพยายามนะครับคุณผู้ชมเพราะบางคนมันก็มีบางคนที่คอมเมนต์เข้ามาบอกเนี่ยเราเชิญแต่ฝั่งที่มาโจมตีรัฐบาลด้วยความเคารพนะพยายามจะเรียนเชิญคนจากรัฐบาลมามันไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนคือเขาไม่มาใช่ไหมฮะติดต่อไม่ได้ก็แต่ก่อนที่จะมาเป็นรัฐบาลเคยมาเขาอาจจะแบบยุ่งตอนนี้คือเนื่องจากภารกิจเยอะไงก็ต้องทำงานแล้วอาจจะไม่สะดวกในการที่จะมาไม่มีเวลาวันว่างไม่ตรงกันเอางี้ดีกว่าวันว่างไม่ตรงกับผมแต่ว่าคดีเนี้ยประชาชนเหมือนกันนะถ้าสมมติวันหนึ่งพรรคประชาชนสมมตินะถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยอย่าให้ผมเชิญไปแล้วไม่มานะก็ต้องมาพวกผมไม่ค่อยกลัวอยู่แล้วพวกผมต้องการพื้นที่ชี้แจงอยู่แล้วแล้วผมก็จะซัดพรรคประชาชนรัฐบาลอย่างที่ผมซัดรัฐบาลเหมือนกันอะไรที่ดีผมชมเพราะรัฐบาลนี้ก็มีบางอย่างที่ทำออกมาดีผมก็ชมนะไม่ใช่ไม่ชมนะแต่ว่าเผอิญมันมีเรื่องที่แบบน่าสงสัยหลายเรื่องมากคืออย่างเงี้ยเขากระโดง
หัวสวเนี่ยเราไม่รู้สึกกันเลยครับว่า คดีมันเดินล่าช้าผิดปกติอ่ะแล้วล่าสุดที่ต้องทวงถามท่านประธานสภาด้วยเนาะเป็นครั้งแรกนะที่ผมเห็นท่านประธานประท้วงผู้อภิปรายเองอ่ะนะฮะอย่างว่าท่านกดไลน์เฮ้ยมึงประท้วงได้ละมึงประท้วงได้ละสักหน่อยก็ยังดีไม่ต้องออกนอกหน้าขนาดนั้นโอเคอ่ะว่ากันไปคุณผู้ชมครับ เชิญได้เลยอยากฟังอยากเชิญเราเชิญฮะอยากให้เข้ามา ผมไม่ได้มีอะไรมาเดี๋ยวก็ได้นะครับจริงๆมาเดี๋ยวก็ได้เราไม่มีอะไรส่วนตัวกับใครอะไรพี่แต่เราเปิดพื้นที่ให้เด็กอธิบายไงท่านมาก็อธิบายเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับอ่ะพี่โบโอเคเอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้ฮะยังไงก็ขอปิดท้ายด้วยคุณชัยชนกนิดนึงนะฮะคลิปพูดภาษาฝรั่งเศสและภาษาอังกฤษด้วยนะครับต้องบอกว่าสำเนียงท่านดีมากเลยนะฮะเราปิดท้ายกันตรงนี้เราขอบคุณคุณวิโรจน์ที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณวิโรจน์นะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการถกไม่เถียงนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ Excellence, le Premier ministre du Royaume de Thaïlande, permettez-moi de commencer par exprimer les sincères remerciements de la Thaïlande aux Nations Unies, ainsi qu'au président pour avoir convoqué le premier dialogue mondial sur la gouvernance de l'intelligence artificielle. Thailand believes the true measure of AI is how much value it creates for the people. Recently, we have successfully adopted AI to keep up with rain bombs, flash floods, wildfires, and even scam operations. สวัสดีครับ